ายกาลวินแล้วก็คุณครูสุพิญญาสุวรรณฉิมนะจ๊ะสองท่านที่เป็นครูฝึกสอนสำหรับชุดการแสดงในชุดที่2นะจ๊ะจากโรงเรียนสุทธิวงศ์ดำรงวิทย์ของเราครับซึ่งเขาดูในเพจของโรงเรียนสุทธิวงศ์ดำรงวิทย์เขาได้หันหน้าของนักแสดงเนาะในเพจมาเรียบร้อยหน้า5ขนาดแต่เดี๋ยวเราจะมาชมความสามารถของน้องๆนะครับด้านหน้าเวทีนะครับคาดว่าน่าจะแถมสักกรรมเนาะดีเจต้องแต่งครับประมาณสัก5 นาทีนะจ๊ะกับน้องๆนักแสดงได้เตรียมตัวแล้วให้คุณครูเปิ้ลน่าจะเอาซาวไปยื่นกับช่างเทคนิคแล้วเนาะน่าจะเรียบร้อยแล้วนะเจ้าเดี๋ยวให้น้องๆเตรียมตัวกันเดียวเจ้าและต่อวันนี้พ่อแม่พี่น้องที่กินข้าวแรงแล้วนะและต่อวันนี้ตั้งใจว่าจะมาชมมาเชียร์มาให้กำลังใจแต่เจ้าตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านวันนี้รับรองว่าม่วนแน่ม่วนแน่นอนเก้าอี้ของเรามีจำกัดบัตร500จะนั่งตั้งหน้าตั้งหลังท่านบัตร20 บาทเนาะแล้วก็เราจะมาเชียร์มาให้กำลังใจด้วยพวงมาลัยโอ้มันมีดอกมะลิเลยนะครับเพื่อกำลังรับนักร้องแต่ละชุมชนต่อยนะครับเจ้าแต่ละชุมชนก็จะมีนักร้องชาย1 คนนักร้องหญิง1 คนนะเจ้าซึ่งเป็นตัวแทนของแต่ละชุมชนหมู่บ้านที่คัดเลือกมาแล้วรวมนักร้องในค่ำคืนนี้2 ท่านไปกันครับเจ้าหมู่บ้านละ2รวม11หมู่บ้าน22 คน22 ท่านบนเวทีของเราเดี๋ยวเราจะพบกับนักร้องสิงห์ทองแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เราจะได้ชมการแสดงก่อนนะครับก่อนที่เราจะพบกับการประกวดร้องเพลงในค่ำคืนนี้นะครับเป็นบทเพลงไทยลูกทุ่งนะครับบทเพลงไทยลูกทุ่งหมายเลขไหนที่จะนำบทเพลงไทยลูกทุ่งมาขับร้องได้ดีที่สุดก็จะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศจากเทศบาลตำบลจอมทองของเราเจ้าส่วนในวันนี้นะเจ้าก็จะมีท่านคณะกรรมการที่มาให้คะแนนทั้งหมด3 ท่านด้วยกันนะเจ้าซึ่งจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวรอสักกรรมท่านพิธีกรจะแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับท่านคณะกรรมการบนเวทีเจ้าครับผมประชาสัมพันธ์ให้กับนักร้องในแต่ละชุมชนนะครับสามารถลงทะเบียนที่เจ้าหน้าที่ของเขาได้เลยนะครับนักร้องแต่ละชุมชนทั้ง11ชุมชนขออนุญาตมาลงทะเบียนกรรมนะครับก่อนที่จะไปเล่นชิงช้าสวรรค์เนาะเพื่อมาลงทะเบียนก่อนนะครับแล้วก็ชมแล้วก็เชียร์นักร้องในวันนี้นะเจ้าท่านสามารถให้กำลังใจได้เนาะแต่ท่านก็จะเตรียมพวงมาลัยดอกไม้พ่องเป็นพวงมาลัยเป็นเงินสดพ่องมาเฮ้อนะเจ้าต้องตอนที่เปิ้ลฮ้องเสร็จแล้วเนาะอย่างที่ได้บอกไปผู้เตือนในการถ้าบอกอันนักร้องเขาจะลืมเนื้ออะไรครับเจ้าแต่ว่าป้อใจไม่ยิงจะขึ้นก่อนเดี๋ยวเรารอก่อนเดี๋ยวเรารอตังท่านเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลตำบลจอมทองเนี่ยจะเปิดจากประสานงานมาแด่งกรรมหนึ่งส่วนท่านที่อยู่ในที่นี้เนี่ยจะมีญาติพี่น้องมีลูกมีหลานที่บางทีแบบสะดวกจะมาดูมาพอกันที่ในขวงวัดเนี่ยจะท่านสามารถที่จะดูไลฟ์สดกันได้นะเจ้าในเพจของเทศบาลตำบลจอมทองแล้วก็เพจของวัดพระธาตุสีจอมทองไปพร้อมๆกันนะเจ้าโทรไปบอกที่บ้านก็ได้เนาะถ้าบัตรสะดวกมานะเจ้าสามารถที่จะดูออนไลน์ได้จากตามตึง2 เพจนี้เจ้านอกจากนี้เขายังมีเพจจอมทองสร้างสรรค์นะครับที่จะดูในเรื่องของการอัดวิดีโอและการเก็บภาพความประทับใจนะครับการจัดงานตลอด5 วันที่ผ่านมาต้องขอบคุณทั้ง3 เพจสำหรับการนำเสนอและนำสิ่งดีๆของจอมทองของเราได้สู่สายตาพ่อแม่พี่น้องที่มาได้มานะครับหลายคนมาได้มาแต่กลับไปพอย้อนหลังได้นะครับกิจกรรมที่เกิดขึ้นแต่ว่าเนาะก็มีให้ชมย้อนหลังได้ทั้ง3 เพจจอมทองสร้างสรรค์วัดพระธาตุสีจอมทองวรวิหารและเทศบาลตำบลจอมทองประชาสัมพันธ์เนี่ยเจ้านักร้องตัวแทนนักร้องของหมู่4ตำบลบ้านหลวงเจ้าแต่เจ้าหน้าที่ที่เต็นท์ตั้งหน้าเวทีที่พิธีกรนี่เลยนะเจ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่เทศบาลเจ้าหน้าที่เทศบาลเนาะนักร้องหมู่4ตำบลบ้านหลวงครับนักร้องหญิงนักร้องสาวเจ้านักร้องสาวหมู่4มาลงทะเบียนมาพบเจ้าหน้าที่ที่เต็นท์หน้าเวทีตัวที่กล่องอำนวยการของเรานะครับเจ้าเพื่อนจะได้จับสลากเนาะพอลั่นไปจองที่ลำไยเหรอครับวันนี้มีคอนเสิร์ตครับลำไยไหทองคำนะครับคอนเสิร์ตตั้งรุ่มน่าจะประมาณ3 ทุ่มเกิน4 ทุ่มบนหลักครับประมาณ4 ทุ่มเขาแล้วก็ไปพอลำไยต่อ
กับพอดีเนี่ยเจ้าตะคืนนี่เฮาแล้วเปิ้นก็ไปบอก ไม่ อันชายนักร้องผมยาวกัน โอ้ประทับใจเนอะดีเจ จ้ะ ตองแต่งไม่ใช่อย่างมาได้ไปนะ แต่ว่าพอวิดีโอปั๊บก็ลงมาลุ่มเวที เจ้า ลงมาเล่น ก็มาเล่นกับผู้ชม FC ผู้ชมทุกท่านตัวเองเนาะคุณทรายได้ใจคนจำตอง คนจำตองกันได้ใจคุณทรายเหมือนกัน เจ้า แล้ววันนี้คนต้องนักคนต้องหลายแน่ๆนะเจ้านอกจากระมัดระวังในเรื่องของความปลอดภัยการขับขี่รถเร็วไปหั่นไปนี่กลัวจะลงกันแล้ว ยังต้องระมัดระวังในเรื่องของกระเป๋าสตางค์ท่านตัวนะเจ้า กระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือเก็บเพื่อดีๆเนาะเรามาอยากประชาสัมพันธ์นะครับว่า เจ้า อันนั้นอันนี้หล่นหายนะครับ แล้วก็กระแจรถเนาะกระแจรถนี่ นี่ พอ นักร้องห ดี มู่อยู่มูเนอร์เนี่ย ๆนี่นักร้องรายงานตัวกำเนาะ ดาวน้อยเนี่ยนักร้องหมู่อยู่มูเนอร์ ตอนนี้นักแสดงของเราพร้อมแล้วเดี๋ยว พร้อ เรา ม ให้นักแสดง แล้ว ได้ จ้ะ เตรียมความพร้อมด้านข้างเวทีก่อนนะลุงนะมาเลย นักแสดงมาเลยเจ้า จากโฮงเฮียนสิงห์จำตองในชุดแรกจะเป็นโฮงเฮียนสุริวงศ์ดำรงวิทย์ ดำรงวิทย์ สุมา จ้ะ ครับในชุดแรกนั้นจะเป็นชุดปรมียาวิจัยครับ ซึ่งนำแสดงโดยน้องๆจากโรงเรียนสุทธิวงศ์ดำรงวิทย์และคุณครูผู้ฝึกสอน คุณครูทันทิตาแหลมคม และคุณครูมรกตวิจิตรรังสรรค์ครับ จ้ะ ตอนนี้นักแสดงพร้อมไหมครับ นักแสดงพร้อมแล้วเนาะคนดูพร้อมกับเจ้า คนดูพร้อมไหมครั พร้อบ มกับเจ้า คุณพ่อคุณแม่เตรียมวิดีโอไว้เนอะเมื่อนักแสดงของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวให้เวลานักแสดงได้จัดแถวเตรียมความพร้อมกันก่อนครับ ชุดปรมียาวิจัยจะเป็นจะใดนะครับเฮามาเพื่อกำลังใจน้องๆโรงเรียน สุทธิวงศ์ดำรงวิทย์ไปพร้อม ๆ กันครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงตัวน้อยจากโรงเรียนสุทธิวงศ์ดำรงวิทย์เตยเจ้า ปรบมือเลยครับ พระผู้ก่อเกื้อศรัทธายาที่คุณเมตตาจึงสู้ วิโรธโชตนาคำแผ่ใบบุญ ชัยแก่ทุกมวลผู้เมื่อน้อมวังตา เนนน้อยสร้างวัดปันพระเจ้าสลักตนต้นห่มเงาพระศาสนาต้องคงโคนหัวบรรพชรภาวนาขอเกิดมาเพื่อสร้างบุญ ยานุสิทธิ์ขอน้อมจิตคารวะผู้เป็นดังองค์พระอริยสงฆ์ตามคนทุกครูบาสอนคือปลดปลงเดินดำรงตามดังองค์สัพพันอยู่ เพ่งพำเพียรปารมีไปใจใจ พระนอเนื้อไทยต้นบุญแห่งศรัทธาน้อมนำจิตมวลทุกผู้เหล่าศรัทธากราบไว้สาตั้นครูบายาวิจัย สุปฏิปันโนภะคะวะโตสา
สังฆนามามิทัสสะอาระมิโยทัสสะอุปาปาระมิโยทัสสะอาระมัตถะอาระมิโย เมตตาเกื้อกำจุนคนทุกชนเผ่าครูบาเจ้าเผยแผ่ธรรมนำกลับไว้ วัดเก่าห่างอารามร้างอ้างว้างไกลครูบาไปสร้างวัดพัฒนา เป็นเหมือนเรือพาคนเพื่อถึงฝั่งเป็นเหมือนดังเต้าไม้ใหญ่เงินนกกาเป็นห่มโพยึดเหนี่ยวใจศรัทธาน้อมวันตาป่าวัดนายาวิจัย หอมมนทากลิ่นมาตึกรถผู้เพิ่งดินสดดูดกลิ่นความหวานแต่ยังจืดจ้อยด้อยเหลือทำหารต้องเตรียมปะปานสิงทำเจ้าเจาะใส่หัวตาใส่เก้าหอมกว่าใดโลกนี้ ยาวิจัยบ่ได้หลีกลี่ตามแบบเจ้าองค์คำนำเอามนุษย์อ้วนเบนเสียกรรมด้วยศีลธรรมพระพุทธเจ้า ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆจากโรงเรียนสุทธิวงศ์ดำรงวิทย์ของเราเลยครั อ่อน บ ช้อยสวยสด โอ้โห งดงามเลยนะเจ้า มาในชุดบารมียาวิจัยที่อยากเอาฟังเพลงก็ขนลุกไปตลอด เจ้า ฟังแล้วแบบครับแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์โดยสำหรับบทเพลงนี้นะครับ ซึ่งฝึกสอนโดยคุณครูทันทิตาแหลมคมและคุณครูมรกตวิจิตรรังสรรค์ครับเดี๋ยวจะนักแสดงของเราได้พักผ่อนเนาะ ครับผมซึ่งนักแสดงเรื่องเราจะพบกับนักแสดงในชุดที่ 2 ตอนนี้เจอนักแสดงไทยคู่ร่วมกันก่อนเนาะสำหรับชุดแรกนะครับต้องขอบคุณคุณครูผู้ฝึกสอนผู้อำนวยการโรงเรียนและก็ผู้ปกครองทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับน้องๆต่อนะครับการแสดงในชุดต่อไปครับดีเจต้องแต่งครั เจ้า บ การแสดงชุดต่อไปเป็นชุดรำวงดาวพระศุกร์เนะเจ้าจากน้องๆโรงเรียนสุทธิวงศ์ดำรงวิทย์เช่นเดียวกันนะเจ้าซึ่งชุดนี้เป็นชุดเล็กนะชุดเล็กนะเจ้าซึ่งทำการฝึกสอนโดย คุณครูจันฉายกาลวินครับและคุณครูสุพิญญาสุวรรณฉินนะครับ นักแสดงของเรากำลังเตรียมตัวนะเจ้าตัวเล็กตัวน้อยเนาะ เร็ว เลยหนักป .1 ป .2 วันหนึ่งปสองเนาะแล้วก็ดาวพระศุกร์ของเราจะโชว์เพื่อพ่อแม่พี่น้องได้พอเป็นกำลังใจให้กันต่อยนะครับเป็นเพราะว่ารำวงดาวพระศุกร์นะครับ เจ้า ซึ่งเป็นบทเพลงที่คุณพ่อคุณแม่น่าจะจำกันได้เนาะ เนาะ โดนตานก่อนที่จะต้องแต่ง เออ รถเครื่องประทานเนาะ ที่เกิดประทาน ไม่ได้มาลองฟังวะเด้อ เจ้า นักแสดงพร้อมหรือยังเจ้า พร้อมไหมลูก พร้อมแล้ว
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนสุทธิวงศ์ดำรงวิทย์ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆจากโรงเรียนสุทธิวงศ์ดำรงวิทย์ครับ รำวงดาวพระศุกร์เนาะน่าจะผ่านไปสวยสดงดงามนะเจ้า ซึ่งฝึกสอนโดยคุณครูจันฉายกาลวินและก็คุณครูสุพิญญาสุวรรณชิงห์นะครับพร้อมกับการดำเนินการของผู้อำนวยการโรงเรียนสุทธิวงศ์ดำรงวิทย์ต้องกราบขอบพระคุณผู้ปกครองและขอบคุณผู้อำนวยการพร้อมกับคุณครูทุกท่านต่อยครับ ตอนนี้นักแสดงกำลังถ่ายรูปร่วมกันสักครั้งหนึ่งนะเจ้า จริงผู้พิธีกรเลยนะ อ๋อเนาะแต่ เอาคือนักแสดงได้ถ่ายรูปก่อน ยิ้มห นะ วา ครับ นนักแสดงยิ้มหวาน เนาะเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งในชุดต่อไป ตอนนี้เสียงปรบมือให้กับน้องๆโรงเรียนสุทธิวงศ์ดำรงวิทย์ของเราเลยครับน่ารักขนาดเลยลูกๆของเราเนาะเก่งมากเลยครับในลำดับต่อไปครับดีเจตองแต่งครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งผู้ที่นี่ครับรองการรับรองเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือนายกเทศมนตรีตำบลจอมทองครับท่านนายกจักรคำหวานแดงนะครับจะได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องก่อนที่เราจะเข้าสู่การประกวดร้องเพลงครับ เรียนเชิญท่านนายกจากคำหวานแดงเจ้า มากล่าวเปิดเวทีเปิดการประกวดร้องเพลงในค่ำคืนนี้เจ้าเรียนเชิญเจ้า เรียนเชิญครับ แต่ท่านนายกไม่ได้ฮ้องหรอก ไม่ใช่ว่ามาเปิดห้องเพลงสักเพลงนะครับเอาเรียนเชิญ สัก ค เพล รั ง บ กว่าเจ้า
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพิธีกรประจำบ้านประจำเมืองบ้านเฮาเนาะผู้บ้านหมอโปรนี่แหละครับน้องดีเจตองแต่งครับทุกการทุกงานเปิดได้ละในบ้านเฮาครับกับเรียนท่านประธานกรรมการประกวดร้องเพลงนะครับของหมู่บ้านเฮานะครับตอนเมื่อวานตอนบ่ายแข่งกองหลวงนะครับตอนเช้ากับปากันไปทำบุญงานเข่าดำนะครับสิ่งที่เฮาน่าเสียใจก็คือน้องของเฮาน้องปุ้ยเฮาสอทอใหม่เทศบาลไรแก้วเพิ่นจากหมู่เฮาไปโดยปัจจุบันทันด่วนขอประชาสัมพันธ์เด้อวันที่ 12 นะครับใครเป็นญาติสนิทมิตรสหายไปให้กำลังอกกำลังใจสำหรับครอบครัวครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับในนามของทางเทศบาลในนามของกรรมการวัดในนามของพ่อแม่พี่น้องถึง11หมู่บ้านนะครับแม่ครูจันดีเสกดีวัฒนธรรมอำเภอเฮาทุกคนทุกท่านพี่พ่อพี่แม่นะครับนักแสดงบอกว่ารุ่นน้อยรุ่นยาอย่างแรกก็แล้วกันนะครับงานเดือนเก้าเพลงของเฮาวันพุธนี้เป็นวันที่สำคัญนะครับวันส่งน้ำเดือนเก้าเพลงนะปีนี้ได้รับพระราชทานเรื่องของน้ำสงฆ์เป็นประจำทุกปีตั้งแต่รัชกาลที่9เป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่10นะครับพระบรมวงศานุวงศ์เปิ้นกับบ่ได้ละบ่ได้ทิ้งบ้านเฮาอันนี้เฮาโชคดีครับเฮาเกิดในอำเภอจอมทองเกิดในจังหวัดเชียงใหม่เกิดในเขตเทศบาลตำบลจอมทอง11หมู่บ้านบ้านเมืองเฮาประเดี๋ยวนี้นะครับลองมาพอด้วยนะครับมีที่จอมทองมีความสมัครสมานสามัคคีลองพอไปได้ไม่เมื่อสลีปู่ย่าตาทวดของเฮาพวกอุ้ยแม่มอนทำไว้เฮากับบลืมจากนี่จากประเพณีวันนี้ก็ยังเดียวกันนะครับชีวิตคนเฮาเกิดตายหาที่สบายสุขไหนมาได้สักวันหนึ่งมัจจุกรรมมัจจุราชกรรมจะนำมาใกล้จะจากกันไปเมื่อใดก็มันมุช่วยกันทำความดีด้วยครับช่วยกันสนุกสนานคืนกำไรเพื่อชีวิตครับผมในนามของทางเทศบาลตำบลจอมทองในฐานะที่เป็นผู้รับใช้ไม่ใช่ผู้นำในฐานะนะครับแตกกันมาห่างกันมาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมีความไว้วางใจตอนนี้เปิดประกาศผลรับรองเรียบร้อยแล้วถึงสอทอเอา12 คน2 เขตเพื่อเอาเป็นรูปเป็นหลานอยากขึ้นเป็นอย่างอื่นจะใจจะสอยอย่างไรคำว่าสอยนี่คือใจไปที่ไหนอย่างไรบอกขึ้นออนอุนี้โดยเฉพาะผมนะครับโดยเฉพาะผมเป็นนี่ข้าวแดงแก่งฮ้อนพี่น้องชาวจอมทองไม่ได้เกิดที่นี่แต่มีความภาคภูมิใจที่พ่อแม่พี่น้องเพื่อความไว้วางใจรับใจแห่งสมัยหนึ่งเพราะฉะนั้นในสิ่ง4 ปีที่ผ่านมาและก่อนผมขอขอบคุณทางไอยุทธนายกคนเก่าไออุดมคำวันไอตุยเสกดีทุกชุดทุกสมัยทำให้บ้านเพื่อเมืองเราเดินไปข้างหน้าได้เพราะฉะนั้นคนเก่าคนแก่ผมให้ความเคารพคนใหม่เขาก็ให้ความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ผมขอรบกวนเวลาของอีพ่ออีแม่นักร้องประจำหมู่บ้านเพียงแต่นี้ครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่มีอย่างแนะนำจะให้ดีกว่านี้4 ปีไปข้างหน้ายินดีรับใจครับขอบคุณครับขอกราบขอบพระคุณท่านนายกกราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลจอมทองท่านนายกจักรคำวันแดงครับเดี๋ยวท่านนายกจะเป็นกำลังใจให้กับน้องของเราทั้ง11ชุมชน11หมู่บ้านนะเจ้าขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนที่เราจะเริ่มการประกวดครับเจ้าประชาสัมพันธ์ให้กับเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนงองูนอหนู1282นะเจ้าเชียงใหม่ละคุณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่หนูก็จดมาที่นี่เนาะงองูนอหนู1282รถท่านไหลเจ้ารถท่านไหลไปที่รถท่านด่วนไปดึงเบรกมือกันแล้วก็ไปเอากันเดือนเก้านะครับมาเดี๋ยวไหลไปหาลำไยพวกนี้เขาไปดึงเบรกมือรถท่านกำเนาะงองูนอหนู1282ครับยายรถกำนะครับแล้วก็ไปดูเบรกมือกำเนาะสวัสดีครับ สวัสดีจ้าเรียนนายกเทศมนตรีตำบลจอมทองท่านผอกองก
การศึกษาผอกองช่างและทีมสมาชิกสภาเทศบาลตำบลจอมทองทุกท่านรวมทั้งพ่อหลวงแม่หลวงทุกชุมชนในเขตเทศบาลตำบลจอมทองของเราพ่อแม่พี่น้องทุกท่านต่อเลยครับผมนายณัฐพลใจวงศ์ครับ พระเจ้าบวรรักษ์และภาคยินดีเจ้า ทำหน้าที่พิธีกรในค่ำคืนนี้สำหรับเวทีอันทรงเกียรติการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะครับซึ่งเป็นรุ่นประชาชนชายและประชาชนหญิงครับ เจ้า ตอนนี้นะเจ้าก่อนจะนำทุกท่านเข้าสู่การประกวดนะเจ้า ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวรอตังรายชื่อของผู้เข้าประกวดนะเจ้าจากทางเทศบาลตำบลจอมทองสักครั้งเดียวนะเจ้า ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เตียวไปเตียวมาว่าเวทีที่ควงแก้วของเราเปิ้นจักรีอาหยาง เจ้าวันนี้เป็นการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทประชาชนทั่วไปนะเจ้าซึ่ง ครับ เป็นสมาชิกในเทศบาลตำบลจอมทองทั้งหมด 11 หมู่บ้าน 11 หมู่บ้าน 11 ชุมชนแยกเป็นผู้ชายและก็ไม่ยิงนะครับ จ้า ที่จะเข้าสู่การประกวดแห่งสักครู่หนึ่งครับ แต่ว่าตอนนี้เขาจะขอเจอนักร้องบอก เจ้า เอากำผู้ชายก่อนกันได้เนาะ เจ้าวันนี้เราจะประกวดนักร้องประเภทนักร้องชายก่อนนะเจ้าขอเชิญนักร้องชายของแต่ละหมู่บ้านนะเจ้าขึ้นมาบนเวทีทั้งหนึ่งเจ้า ขออนุญาตเชิญนักร้องชายนะครับที่เข้าสู่การประกวดเนาะหมายเลข1จนถึงหมายเลข9นะครับ เจ้า ขึ้นบนเวทีกันนะครับ เพื่อที่จะทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์นะครับ รวมทั้งน้ำส่งพระราชทานครับ ขอเชิญผู้เข้าประกวดทั้ง 9 หมายเลขบนเวทีของเราครับ เจ้าซึ่งวันนี้ผู้เข้าประกวดของเราประกอบด้วยตัวแทนของหมู่ที่ 4ตำบลคลองเปาเนี่ยจ้าหมู่ที่ 3ตำบลบ้านหลวง หมู่ที่ 9ตำบลควงเปาหมู่ที่ 4ตำบลบ้านหลวง หมู่ที่ 1ตำบลดอยแก้วหมู่ที่ 2ตำบลดอยแก้ ห ว มู่ที่ 2ตำบลบ้านหลวง หมู่ที่ 11ตำบลควงเปาครับ หมู่ที่ 5ตำบลคลองเปาเจ้า ครับผมมีผู้เข้าประกวดทั้งสิ้น 9 คน 9 คน สำหรับประเภทชายนะครับ แล้วก็มีรางวัลอยู่ 4 รางวัลนะครับ จ้า เอามาเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดของเราเนาะเรียนหมายเลข1เลยครับหมายเลข1ครับขออนุญาตเช็คไมค์พิธีกรหมายนี้ครับนะครับ เหมือนมันขาดหายสักหน่อยเป็นเลยครับ ผู้เข้าประกวดในแต่ละหมายเลขนะครับ1จนถึง9ครับ เจ้า เรียนเชิญครับ นี่คือโฉมหน้าของผู้เข้าประกวดบ่าวหล่อในค่ำคืนนี้นะครับ9หมายเลขสุดท้ายนะ บ่า คว รับ หลอกว่าพ่อเฮือนหลอกเอา ก็ ดิ พวกคือหลอกอะ บ่าวก็มีพ่อเฮือนก็มี ก็แม่นล่ะเนาะ9หมายเลขสุดท้ายนะครับ เจ้า เฮ้ยโอ้ ถ้าพ่อเขาไหมยุงเป็นบ่าวเด้ออี เบอร์5นี่เป็นบ่าวเด้อ เป็น นี่ บ่าวเมื่อไรบอกว่าพ่อเป็นบ่าวเด้ออย่าออกมา ครบหรือยังครับ ครบหรือยังเจ้า 1 2 3 4 5 6แถม3หมายเลขไปเล่นชิงช้าสวรรค์ครับ อันน้อยที่ไปประกวดร้องเพลงวันนี้น่ะ ที่กำลังนั่งไม้โยกขาใจมาเนอะ มาเด้อเพื่อจะเชิญขึ้นเวทีแล้วเด้อไม่ใช่สังมากำลังย้อย มันย้อยมาแล้วนะขาใจ จะได้จะขอคุณผู้ชมทางหน้านี่ปักจะใครขึ้นคำเนี่ยนะค เจ้า รับมาเลยครับ มาเลยจังเจ้ามา มา แล้ว เล เนาะ ยครับ ครบหรือยังเจ้า เราจะ มา เจ เลี้ย อง เพื่อนก็ได้เจ้า มาเลี้ยงเพื่อนกันได้ ลี้ยง เนาะ จ้ เราจะเชิญผู้เข้าประกวดทั้ง9หมายเลข เจ้า นะครับ ท่านเจ้า อ๋อเดี๋ยวยังมีหมู่6คุณตำบลโคงเปาเนาะเป็นหมายเลข10ต่อนะครับเดี๋ยวเราเจอ หมู่ ผู้ ห ที่ ก 6 กำลังมาเนาะ กำลังขึ้นข้างเวทีครับ เจ้า ครับผม ท่านที่10กำลังมานะ เดี๋ยวเรารอผู้เข้าประกวดแถม1หมายเลขกำลังขึ้นมานะครับเราจะเชิญผู้เข้าประกวดได้ทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับเชิญผู้เข้าประกวดทุกท่านขวาหันครับ เดินหน้าเลยครับ เดินหน้าเลยเจ้ามาปันเคารพเนาะ เดินหน้าเลย เดิ คน รับ หน้าเลยปอกตียิงไม่ดีพูดเลย ขอเตียวมาตั้งหน้าเลย เจ้า เรียบร้อย ขวาหันแถมตา เจ้าถ้ามันบาดตันอย่างใดก็ส่งแถวก็ได้เจ้าเอาบัตรส่งก็ได้อ่ะ เรียบร้อยแล้วเชิญ เจ้า ผู้เข้าประกวดทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์พร้อมกันครับโอเคครับ ต่อไปขวาหันครับ ขวาเพกับบ่ขวา กับหลังผ่านก็ได้ ทำความเคารพน้ำส่งพระราชทานต่อนะครับเปลี่ยนเชิญเลยครับนี่เลยครับ
อธิษฐานเต็มที่เนอะจะขอ ไหว้ ที่ อธิษฐานเต็มที่ ขอ เจ้า ที่ตะไดครับอธิษฐานได้เลยนะครับน้ำสงฆ์พระราชทานที่ได้รับพระราชทานจากทั้งสองพระองค์นะครับ เรียบร้อยหันหน้าไปหาท่านผู้ชมได้ครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดทั้ง10หมายเลขของเราเลยครับเรียนเชิญผู้เข้าประกวดของเราพักผ่อนด้านล่างอี เก็ นะ บ ครับ ตัวก่อนก็ได้เจ้าปอเบอร์ 1 เบอร์ 2เก็บตัวอยู่ข้างนี่ก็ได้เนาะ เตรียมตัวอยู่ข้าง อยู่ นี้ได้เลย อยู่หลังเวทีเนี่ยเจ้ามีเก้าอี้ให้นั่งเนาะ สำหรับเบอร์10เบอร์9กับไปเล่นไม้โยกก่อนนี่เนาะ เจ้า ครับต่อไปผู้เข้าประกวดประเภทแม่ยิงเนาะ เจ้า ผู้เข้าประกวดประเภทแม่ยิงค พ รับ ร้อมหรือยังเจ้า แม่เฮือนงามของเราขึ้นบนเวทีได้เลยครับ แก้วมารูนเบอร์10เจ้าจากหมู่ที่ 6ตำบลขวงเป่า บ้านผาย บ้านไผ่มุก เรียนเชิญผู้เข้าประกวดประเภทฝ่ายหญิงครับ ประชาชนฝ่ายหญิงนะครับ ขึ้นบนเวทีครับขอเรียนเชิญครับอัดนั่งมองไม่ยิงต้องหุ่นดีๆน่าจะขึ้นตั้งหลังเวทีนี่ได้นะมาเลย ซึ่งแต่ละชุมชนนะเจ้าเปิ้นก็เตรียมตัวกันมาเป็นอย่างดี แม่ สักห้องกับแป่งผงจะมอกแต่เจ้าก่อนไง ตีสี่ลูกมาเรื่องเข้าอย่าเดี๋ยวเราจะพบกับผู้เข้าประกวดประเภทฝ่ายหญิงนะครับ นักร้องหญิงของเรา นักร้องหญิงของเราไม่ยิงจะขึ้นจ้าหน่อยอย่าคือกรรมการได้รอสักครู่หนึ่งนะครับ มาแล้วเรียนเชิญผู้เข้าประกวดทุก ตั้ง ท่านเล แน่ ยค แม่ รับ เบอร์อย่างก็ได้เจ้าบอกเป็นอย่างเพราะว่าเอาบะแข่งเตื้อเจ้าเอามือรับมาทำความเคารพอะไรเจ้า เรียนเชิญเลยครับ เข้ามาเรียง มาเรียงก็ได้ มา เจ้า เลขเตื้อกันได้ครับ เจ้าโอ้แม่ครูกับมาแต่ อันนี้นี่คือสาวงามจอมตองเนาะ สวัสดี สวัสดีครั ทุ บ กท่านเจ้า ขนาดเลยครับผู้เข้าประกวดของเราเชิญครับ อย่างแน่ตะกี้เติมน้ำมันหลังไม่ได้ไปหรอก ถ้าหลอดหลังเวทีมาได้นี่นะ แสดงว่าหุ่นดีทั้งนั้น เจ้ากี่คนแล้วเจ้าเนี่ย ครบแล้ว ครบ เนาะ แล้วเนาะ เรียนเชิญผู้เข้าประกวดด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ ผู้เข้าประกวดขวาหันครับ เดินไปด้านหน้าเลยครับ ด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เลยนะครับแล้วก็ขวาหันครับ1 รอบครับ อันนี้จะเป็นถอนสายบัวนะครับ เจ้า เรียนเชิญผู้เข้าประกวดทำความเคารพพร้อมกันครับ1 2 3ขวาหันแฮมรอบครับเรียนเชิญผู้เข้าประกวดตีด้านหน้าน้ำสงฆ์พระราชทานครับ เพื่อทำความเคารพน้ำสงฆ์พระราชทานจากทั้งสองพระองค์ครับ พร้อมแล้วครับผู้เข้าประกวดผ่านได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วหันหน้าไปหาท่านผู้ชมทุกท่านครับ เสียงปรบมือกับผู้เข้าประกวดของเราเลยครับเดี๋ยวเรียนเชิญผู้เข้าประกวดได้พักผ่อนด้านล่างเวทีครับขอเรียนเชิญครับเลยพักผ่อนก่อนเด้อเพราะว่าเราจะประกวดประเภทก็จ่ายก่อนนะครับไม่ยิงไปเล่นมาโยกเนาะครบ10 คนพอดีเหมารอบไปเลยไหมเล่นมาโยกก่อนมาเลยครับ นี่คือชมหน้าของผู้เข้าประกวดทั้ง2ประเภทนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วที่เราจะนำทุกท่านเข้าสู่การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะครับในรุ่นประชาชนชายและหญิงครับ เจ้าก่อนอื่นนะเจ้าก็ต้องขออนุญาตแนะนำท่านคณะกรรมการ ผู้ทรงเกียรติผู้ทรงคุณวุฒิในค่ำคืนนี้เจ้าเรามีท่านคณะกรรมการให้เกียรติมาตัดสินการประกวด ครับ ในค่ำคืนนี้3 ท่านด้วยกัน 3 ท่านด้วยกันครับ ท่านแรกนะครับ คุณครูวันลบสดมพฤกษ์ครับ ประธานกรรมการตัดสินครับ คุณครูชำนาญการพิเศษ จากโรงเรียนฮอดพิทยาคมขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจเลยครับสำหรับคุณครูนั้นมีตำแหน่งทางดนตรีเป็นคณะกรรมการตัดสิน
ดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ เจ้าท่านที่สองนะเจ้าได้รับเกียรติจากคุณครูนวปัตน์ชัยชนะเจ้าท่านเป็นคุณครูที่โรงเรียนสี่จอมทองเจ้า เตรียมปรบมือกับคุณครูเลยครับ และคณะกรรมการท่านที่ 3 ครับ คุณครูณัฐพัฒน์ใจมั่นครับ ท่านเป็นคุณครูจากวิทยาลัยการอาชีพจอมต้องไม่เริ่มเมื่อยกัน นะเจ้าก่อนที่จะนำทุกท่านนะเจ้าเข้าสู่การประกวด ครับ เนาะ ผม สำหรับวันนี้นะเจ้าการให้คะแนนของท่านคณะกรรมการมีทั้งหมด 100 คะแนน ซึ่งประกอบไปด้วย ความยากง่ายของบทเพลง 10 คะแนนครับ เนื้อร้องทำนองนะเจ้า40 คะแนน เสียงฮ้องอักขระ 40 คะแนน เจ้าและลีลาท่าทาง 10 คะแนน จะ เจ้า เป็นเพลงม้วนๆแล้วมายืนซึ่งเดิมๆอีกก็มาได้คะแนน ก็อาจจะได้แต่มันไม่ได้แบบเต็ม มาได้น้อย เจ้า ถ้าเป็นเพลงช้าๆแล้วก็มาเต้นมาวุ่นนี่ก็มาได้คะแน ก็ น มาได้เจ้ามันก็มาเข้ากันนะกัน ก็มากับมาเข้า เนาะ เนาะแล้วก็ถึงหมด100 คะแนนพอมีคะแนนการแต่งกาย แบบนี้เจ้าเพราะว่าทุกคนงามแล้วก็รอเต้ากันหมด แม่ เนาะ คะแนนการแต่งกายบอมีเลยมีก็เนื้อฮ้องทำนองลีลาท่าทางจัดเต็ม100 คะแนน เจ้าแต่ว่าวันนี้นักร้องเราก็แต่งตัวเต็มที่หล่องามกันทุกคนเลยเจ้า ใส่น้ำมันเครื่องแล้ว นะเจ้าว่าก็เติมฮอร์โมนใช่เติมน้ำมัน น้ำมันเครื่อง น้ำมันหล่อลื่นนะคือคอห้องหมวนหน่อยแย่เลยเจ้า สำหรับรางวัลในค่ำคืนนี้ครับ รางวัลชนะเลิศเงินสด 2,500 บาท พร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศอีเมลต่างข้างว่าดูทับแจ้งและแห่วอนป่าย ตั้งลุ่มนี่จะได้เถอะเนาะ โอ้ ได้พวงมาลัยตั้ง พว ลุ่ ง ม มาลั นี่ ย แห ทั้ ละ งรู เนาะ ปแห่ง2,500นี่นะ เจ้าและ ช ราง นะ วัล เลิศ รองชนะเลิศอันดับที่ 1 จะได้รับเงินรางวัล 2,000 บาท พร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศเจ้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 เงินสด 1,500 บาท พร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศครับ และรางวัลชมเชยนะเจ้าทุกท่านจะได้กาดจักรกาลิปกาแปลงกาแต่งตัวนะเจ้ารางวัลละ 1,000 บาท อันแสดงว่าไผ่ที่ขึ้นไม่ได้เนาะโอ้ไผ่ที่ขึ้นเวทีนี่ได้แล้วเนาะ ได้กะอันก็ได้ว่าดีเฮาประเภทแล้วบอกพิธีกร ไปโฮมเพลง เข้าประกวดห้องเพลงดีกว่าได้ เอาละครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังเจ้า แค่เสียงเบาพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้ อ๋อ ว พร้อมแล้วเนาะกองเชียร์หมู่ที่สี่นี่ไหน ตำบล เจ้า ควงเปาอยู่ทางไหนครับหมู่สี่ควงเปา หมู่ที่เสร็จแล้วเนี่ยปิ้งนี่ไหน พอไลฟ์สดที่บ้านเห็นนะ ปุ่นนอ พบ กองเชียร์หมู่สามบ้านหลวงเจ้า สามบ้านหลวง มีตังเท่หน้าเวทีก็มี กองเชียร์หมู่เก้าควงเปาครับ เน่ตาออกสันประซางมีตังปุ่นเด้อก องเชียร์หมู่สี่บ้านหลวงครับ ไหนลูกเจ้าพ่อประการเท่าอยู่ตรงไหนเจ้า ปุ่น เมะอยู่หลังคุณลูก กองเชียร์หมู่หนึ่งตำบลดอยแก้วครับเอามา มาจ้ะ มาเนาะเอามาอยู่ กองเชียร์หมู่ที่ 2ตำบลเดยแก้วเจ้า กองเชียร์ครับ อันกองเชียร์บ้านหลวงลุ่มมีทางใดดูมีอยู่ข้างศาลาเพ่ อันนี้บัตร ข้างหลัง VIP ได้ไหมเนอะกองเชียร์หมู่11ตำบลควงเป้าโอ้ที่บ้านไม่ระวังขโมยเนอะก็มีพายุบ้านสะกดมาเดี๋ยวนี้นะกองเชียร์หมู่5ตำบลควงเป้าแหมกองเชียร์หมู่6ตำบลควงเป้ามาคนเดียวบนเวทีนี่ตลอดมาคนเดียวพี่หมู่6นะมีใครมาเอาละครับ เดี๋ยวเราจะพบกับนักร้องท่านแรกครับ ซึ่งมาจากชุมชนหมู่ที่ 4ตำบลควงเป่าครับ คุณปัญญาสุวรรณวันนี้จะมาขับร้องบทเพลงอะหยัง เพลงผู้เสียสละของคุณสายันสัญญา ขออนุญาตขอไมค์คือนักร้องของเราสักตัวหนึ่งนะครับ อันวันนี้ท่านสทใหม่มาดอัดฉีดเต็มตีเนอะ เต็มที่เลย หมู่สี่นี่นะ 4ควงเป่านี่ เต นะ รี ค ย รั ม บ ไว้แล้วนะจ๊ะ เตรียมรางวัลอัดฉีดนะครับ ตอนนี้ไมค์ของนักร้องจะขออนุญาตเป็นสีฟ้า สีฟ้าเจ้า ตัวนี้ตัวเดียวเต้าอันนะครับ ตัวเดียวเต้าอันเนาะเชิญแนะนำตัวให้กับท่านคณะกรรมการเลยครับเบาหล่อของเราไมค์มาได้เปิดปะมาแล้ว ครับผมมีชื่อว่าปัญญาสุวรรณครับ จ้ะ เป็นตัวแทนของหมู่สี่ควงเปาครับ ครับ
อันก่อนมานี่ขออนุญาตไผ่มาพ่อเจ้า ไผ่ส่งเข้าประกวดป่ะ โสดเข้ามาเร็วครับ ว่าส่งเข้าคนเดียว คนเดียวแน่นักแก่ ส่งเข้าประกวดคนเดียวนะ เน็ตนัก ผม แก่ ได้พ่อหลวงก็กระทาบทางมันเหมือน ซ้อมก็ต้องไปแล้วเหรอก้า เอาเป็นตอนนี้ไว้เป็นสาวกว่าปีนะครับ โอ้ไปนักซ้อมอยู่ตำไหนบอก ฮะ เขามาลำย่อย นั่งสลาโรงเรียนนะ อ๋อนั่งกับสลาพัน ตอนนี้พร้อมแล้วเนาะ พร้อมแล้วนะเจ้า กับผม ขอเสียงปรบมือกับหมายเลข1ขอเลยค ตั รับ วแทนมือที่สี่ตะบนของเปาเจ้า ครับผม เดี๋ยวรอสักคำนะครับสำหรับซาวบทเพลงผู้เสียสละจากชุมชนหมู่ที่ 4ตำบลโคมเป่านะครับ เสียงประเมินเป็นกำลังใจให้ตัวแทนหมู่ที่สี่ โอ้โห ผ่านไปหมายเลขแรกแค่8หมายเลขปีบ้านแล้วล่ะ โม่ จะไปสู่ดินแดนแห่งรอดพระธรรม ประตูสวรรค์นี่นะ ก็ท่อง ไปบวชในวัดนะครับ แล้วก็ท่องมาแล้วกัน มาโอคา ตามสวดแต่ซ่องมาแล้วกัน ตะกี้มันจะ โอ้คะสาวที่หน่อยจะแดงใจเพื่อนพ่อของเจ้า มียกมือขึ้น ยกมือขึ้นเหรอ
โอ้ยกกระเต่งหั่นก็ มีสักคน เลือดปลาดุกเด้อ มันบอกว่ามันอกหักนี่เนาะ ออกหัก หลัง จ้า จากอกหักแล้วจะไปทางใดครับ ไปทางใดดี เป็ดเข้าวัด มาแล้วเจ้า รับรางวัลปลอบใจก่อนนะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับนักร้องของเราครับ น่ะ หมายเลขหนึ่งขึ้นขั้นใดก็ได้นะแม่เด้อก็เดินนักร้องจะวอร์มลง จ้า เนาะ ท่านสทมัดมาดกบ โอ้ มาอาชีพชื่อกำลังใจนักร้องจากบุรีศรีเจ้าขอบคุณนักเจ้า และก็วันนี้นะเจ้าสำหรับท่านที่ ครับ อยู่หน้าที่นี้นะเจ้าท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจนักร้องก็เรียนเชิญนะเจ้าหน้าเวทีเนาะ ครับผมแต่ละหมายเลขห้องจบแล้ว ขอความกรุณาขอให้เพื่อนห้องจบก่อน เจ้า ไปมอบมาลัย ก็ได้จะลืม เนื้อ เจ้า ถ้าห้องจะลืมเนื้อเนาะตอนนี้หมายเลขหนึ่งไปเล่นชิงช้าสวรรค์ก่อนเนาะ เจ้า ครับแล้วจากกันเดียวเขาก็ขึ้นเวทีต่อขอบ ค คุณ นที่ นะ ขึ้นเลย อ๋อขึ้นค่ะ ขึ้นค่ะ ขึ้นมาให้รางวัลต่อ เลยมาให้รางวัลนะเจ้า ขอให้โชคดีเจ้า ขอบพระคุณเจ้า ปรบมือกับหมายเลขหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวไมค์ให้นักร้องคนต่อไปเลยหมายเลขสองครับ พบกับผู้เข้าประกวดหมายเลขสองจากบ้านไผ่แบบ หมู่ที่ 3ตำบลบ้านหลวง เจ้านี่เพิ่นเหมารถทัวร์กันมาเลย โอ้ยังมาได้เจอตั้งแต่ประเด็นได้นะแม่แล้วเหรอ เอ็มโป้งออกหม้อหม้อหน่อย น้องของเราครับ คุณสมบูรณ์อินใจมาจากหมู่สามตำบลบ้านหลวงเจ้าห้องเพลง น้องเพลง ครับ ก็ คนนอกสังคม คนนอกสังคม คนนอกสังคมไม่เป็นจะไร ไม่เป็นยังไงจ้ะเป็นของเรา ดู เป็นของเราแล้วเป็นดีเอ็นดูแต่อันพ่อบุญไปลากซ้อมที่ไหนไปยังไม่ได้หายสักเดือน พ่อบุญไปรักซ้อมที่ไหนครับ เอามา เอาไม้ใส่ปากหน่อยพ่อบุญไปรักซ้อมหน่อย ที่ไหนไปลากซ้อมที่ไหน โอ้อันนี้ต้องก้าวขานนะครับ ไปสู้ก็ปะขาม ข้าวหมูเนี่ย ห้างองค์หมู แล้วมันมีกันเลยปะขามต่อหมูนี้มีกับก้อนหมูม่วงนี่มีอยู่ ก็มาดู มาได้ไปซ้อมร้องเพลงได้ไปซ้อมแมงนูน เจ้า ตอนนี้พร้อมไหมครับหมาย พร้อ เล ม ขส แล้ว อ เหรอง อ่ะกองเชียร์หมู่ 3อยู่ทางใดเจ้าเรากองเชียร์มาเลิกประเตอเนาะยังไงก็ขอเสียงประเมินเป็นกำลังใจให้กับตัวแทนหมู่ที่3ตำบลบ้านหลวงเจ้า เชิญครับ สังคมเงินช่างแถวเรือนี้ยิ่งจนยิ่งจันสิ่งดีดูเรื่องนี้ไม่มีแน่นอนหิวไว้เอาน้ำลูกทองไปก่อนทำลงตรงไหนพักนอนสัญจรมาจากแดนไกล ทุกคนเหมือนช่างต้องเข้าไม่อยากเข้าใกล้ตัวเราดูเถิดเขาทิ้งทางเพื่อนได้ฟ้าเอ๋ยเคยรู้ข้าวบ้างหรือไม่สร้างข่ามาไว้ทำไม ดูไปโลกโลกรำคาญ เป็นชีวิตลิขิตบัญชามนุษย์ในโลกเกิดมาฉันว่ายวัดตาสงสารบางดีบางจนบางรวยมหาศาลแต่ข้าเกิดมาสมานไม่เคยพบผ่านความชื่นชม สังคมเหมือนช่างดังฉันคนบาปถูกสาปเกิดมามีกรรมทุกสิ่งตามทำใจระทมสงสารเดินไปจำใจเหลือคมสิ้นแรงวันไหนสิ้นลมก้มหน้าไปก่อนเถิดรั
หวังคงเหมือนฉันทั้งฉันคุณบาปสาบเกิดมามีกรรมทุกจริงคำทั้งใจระทมสงกรานต์เดินไปจำใจเหลือคมสิ้นแรงวันไหนสิ้นลมก้มหน้าไปก่อนเธอระเรา สวัสดีครับผม ทดสอบโอเคม่วนขนาด เสียงสูงแน่ โอ้ ไปร้องเพลงก็ม่วง คำนี้จะไปร้องเพลงก็บอกม่วงคุณละประเด็นนี่นะ ใกล้หนุ่มม่วงมันยังแฟนด้วย เอาอย่าง ใช่ โอ้กองเชียร์ โอ้ กองเชียร์กอง ราง เชีย วั ร์ ลมาก ยี่ไหนนะยี่ พ ไหน วกคุ นะ ณถ้าเอาไปแบบแป๊ะนี่เอาแบ่งให้ก่อนพกเด้อ ถ้าต่อไปเอาพิธีกรจะเอามาเดียวนี่ละเอาละขอบคุณแม่ครูตัวครับแม่ครูแมวมาตัวแล้วก็แม่ลอยน้องแล้วก็กองเชียร์วันนี้หลากหลายเลยนะครับ คนไหนขึ้นได้ก็ขึ้นนะเจ้า ขึ้นได้เลยวันนี้กองเชียร์บ้านนอกผมเชียร์เพื่อนมาหลายเจ้า ปูอื่นห้ามยอมการนะครับ วันนี้นี่ความหมูนั่นแปลว่าเงียบปิ้งกันเมื่อคืนนี้ไง ตังเงีย จังเย็นดับเย็น อ๋อมีคน มาอยู่กันเพศมด มาคนว่าบ้านหน้าถอมด เจ้า โอ้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งคือผู้เข้าประกวดหมายเลข 2ของเราโดยคนนอกสังคมด้วย เจ้า โอ้มาเกิดได้ยินก็เพล ตอน ง นี้ นี้ ขอเชิญนักร้องนะเจ้าหมายเลข 3 หมายเลข 4 เนาะรอที่ ด้านข้าง ข้างเวทีได้เลยนะเจ้า ครับ 3 4 5 เจ้า 345 เจ้า ครับผม เอามีเก้าอี้ท่านนั่งรอเนาะ หมายเลข 2ก็ไม่ยอมลงนะ ลงไปบอกให้ลำวงเลย ถ้าลองวงต่อขอ เจ้า บ ขอ คุณ เสียงปรบมือ ค ตั รั ว บ แทนมูลที่3ตำบลบ้านหลวงเจ้า เก่งขนาดเลยครับม่วนขนาดเลยพบกับผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไป หมายเลขต่อไปนะเจ้าท่านต่อไปเป็นคนที่ 3 หมายเลข 3 เป็นตัวแทนของหมู่ที่9ตำบลค คว ง งเป้า เป้า โอ้ผู้เข้าประกวดของเราคุณรัตทิพงศ์วิจิตรประชาครับ วันนี้จะมาขับร้องเพลงอะไรอย่าง วันนี้จะมาร้องเพลงรักสาวลูกสองของคุณดวงชัยสว่างวงศ์เจ้า เต็มใจขนาดพอชุดประเดิมไม่ต้องแดง ทรรักสาวลูกสองไปรักสองเมื่อไหร่เจ้า ต้องเมื่อใดครับ เพราะว่าเพิ่งมีลูกแล้ว อ๋อโอ้ลูกก็มีแล้วแต่กู้ข้างไม่ได้ ต ต อ ร น ง แร นี้ ก แน่หรอก กับหมูเนาะ มีความหวังก็เจ้า หัวอะไรกับหมูหมีสักครับเป็น เอ มีแล้วลูกกันเล อย มันมีแค่ลูกเนาะ ถ้าจะได้ไปหนกระแส อันมีความหวังสักเท่าไหร่ก็จะจีบสาวลูกสอง ประเดี๋ยวน่าจะหมูหมีแล้ว เออ จะย้างจีบสาวแล้ว โอ้ยแย่เนาะ เป็นเดนดู เพราะฉะนั้นปรบมือเพื่อกำลังใจได้เจ้าตัวแทนของหมู่ที่9ตัว ครับผมครับสวัสดีครับผมชื่อในรัตติพงศ์อิตประชานะครับเป็นตัวแทนของหมู่เก้าของเปานะครับ จะมาคำร้องเพลงรักสาวลูกสองนะครับขอเตือนท่านฟังได้เลยครับ ว่าเธอรู้ว่าเธอมีลูกสองรักเราจึงต้องพลังไปแล้วครึ่งตัวเพราะเธอไม่บอกว่าเธอมีลูกหัวหากใจรักเธอเมามัวคิดว่าชั่วจึงรักลงไปรอยยิ้มมีมนต์เสน่ห์ยั่วชายรุ่มหลงเงาแท้นมลูกสองน้องน้ำปากใจสุดอารมณ์ตากลมเอวหรือใช้ไรแม่คุณเป็นลูกสาวใครทำอย่างไรจะได้เธอมาขอใจไม่จริงเห็นลูกเรียกเธอว่าแม่ความรักแย่พันแปรเป็นแม่ลูกสองต้องขออำลาไม่กล้าถอยหลังลง
เป็นเจ้าของมองใจเศร้าในอารมณ์เมื่อพี่รู้ว่าจะมีลูกสองเป็นรักสำรองมันมองพี่ต้องอกตรงเห็นเป็นน้ำพึ่งเมื่อซึ้งกับกายคือผมขอลาเอวกลมไม่สนว่าโดนลูกทำใจไม่ถูกเห็นลูกเรียกเธอว่าแม่ความรักระแยพันแปรเป็นแม่ลูกสองต้องขออำลาไม่กล้าถอยหลังลงรอรักเจ้าของมองใจเศร้าในอารมณ์เมื่อพี่รู้ว่าจะมีลูกสองเป็นรักสำรองมันมองพี่ต้องอกตรงเห็นเป็นน้ำพึ่งเมื่อซึ้งกับกายคมขอระเอวกลมไม่สนว่าโดนลูกสนุกม่วนเตะม่วนว่าแต่นักร้องก็ม่วนแดนเซอร์ทั้งลุ่มก็ม่วน แม่ ได้ ขับวนแต่วนว่า ม่วนได้ม่วนว่าหมู่เก่าเนี่ยเจ้า โอ้ยนางงามทั้งนั้นเลยที่มาเต้นแต่แม่นี่นะมอบรางวัลได้ สามห เล น่อย ย สามหน่อยนะจ๊ะมือกำลังใจ กินข้าวหลามหมูเก้าไงเนาะ แน่นอ อ่าน มอบรางวัลได้เลยครับ เฉพาะมาพูกผมไปไข่ครัวแล้วเนาะ ไปแล้ว กัดโจ๊กกัดเจ้ายิ้นปิ้งที่ว่าแบบปิ้งมันแล้วเนาะ ต่อไป วันนี้มาเป็นกำลังใจยื้อกันนะเจ้า ก็เดี๋ยวเรารอผลการตัดสินเนาะ จ้ะ เพราะว่าท่านคณะกรรมการเริ่มเครียดละ เครียดละ สามหมายเลขมาได้ เจ้า โอ้ผ่านไปสำหรับหมูเก้าควงเป่าม่วนแตะม่วนมากครับ เจ้า เจ้าสักคำหนึ่งเนาะนะเจ้า ครับผม อ๋ออันนี้กำลังใจก็ล้นหลามเนาะพวงมาลัยล้นคอนักร้องเสียงทองของหมู่ที่เก้าเจ้า ก็เรียกว่าผู้สมัครเนี่ย นะ ผู้สมัคร เจ้า สมัครน้ำเลย อันนี้ผ่านไปแค่สามหมายเลข สามท่านต้องอ่านเจ้า สามท่านต้อง ก็ อ่าน มีทั้งหมด10เลือกเต็ม สิบหมายเลข อ๋อ อ๋อ วันนี้ผู้ชมมาให้กำลังใจกันมากเลยนะเจ้าในกองวัดเนาะ เราจะให้หมูเก้ามอบรางวัลจนถึง4 ทุ่ม เนาะ 4 ทุ่มหน่อย ลำไยมาพวกไรลานย่างพวกกันในหมู่เก้าเนี่ย พวงอะไรหมูเก้ามี4 ทุ่ม เจ้า เอากระจายเด้อ สักพ่อก็ว่าเอาไว้นักร้องไม่ยิงพวกเด้อ หน้าหอไม่มีบะหมี่ โอ้ไม่ยิงกระเกียมมาแล้วเนาะ แต่ เจ้า เอาจากหน้าหอกระจายนี่ล่ะไปคือหน้าหอไม่มีมันจะไปปั่นกัน อันนี้ก็ว่าแต่ว่าพันว่าไปเลยเห็นมาได้เพิ่นเตรียมมาสองชุดเจ้า สองปูก่อน อืม มาเลย โอ้ โอ้ยเหลือผู้สมัครก่อนนะ เขาเปลี่ยนแต่บอกเขาไปเป็นคนร้องเพลงประหารได้มาลัยนะคะยังเปิดมา ปีแรกบอก กำลังใจล้นหลามนะเจ้าขอบคุณกองเชียร์นะเจ้าจากหมู่ที่เก้าโดย และ เนาะ ขออนุญาตเรียนเชิญ อันนี้เป็นหมอเอาเด้อค่ะเอาเด้อ และขออนุญาตเรียนเชิญร้านแบมผ้าไหมผ้าฝ้ายจ่อมตองครับ เจ้าม อบรางวัลพิเศษให้กับนักร้องหมู่เก้าตำบลควงป้า เจ้า นี่เป็นรางวัลพิเศษเจ้า ตั้งนายฮะโทรศัพท์มือถือกันมาเนอะโอ้โหสุดๆไปเลยครับเจ๊แมมของเอาวันนี้จัดเต็มเพื่อกับนักร้องหมู่เก้าตำบลควงเป่าของเอาด้ เจ้า วย ถึงทั้งชายทั้งหญิงเลยนะเจ้าทุกคนมีรางวัลพิเศษมอบให้เนาะ ขอบคุณค ขอ รั บบคุณ บ เจ้าขอบคุณแม่ผ้าไฟนะเจ้า เอาตำรวจมาคุ้มกันนักร้องหมู่เก้ากันเนอะมาเรียนมันน่าเกินด้วยนะ เอาไปพอบอกแพ้เจ้า ขอบคุณครับ เจ้าอ๋อขอได้ลูกกำเดียวขอได้ลูกกำเดียวเจ้ากำ บอ เดี ก ยวเนาะ แล้ว4 ทุ่มเวลาประเด็นนี่นะ ขาดใจขาดใจเว้ย แต่ไทยฮูบอยู่เนาะ ขาดใจ พอตื่นออกมาอีกเหรอ ร้องว่าฮ้อนประเด็นนี้นะเป็นที่เอ็นดูจ้องเหงื่อเต็มเลย
มาเลย มาเลยกองเชียร์เจ้าท่านใดจะมาเชียร์มาให้กำลังใจมาเรียนเชิญ โคมเบา4 ทุ่มเกินไปถ่ายรูปอยู่มาเลยครับแม่น้าหอมขยับเข้ามาเลยโคตรเข้ามาใกล้ๆเลย เดี๋ยวเนาะเต็มที่ปีนึงมีเตือเดียวเจ้าเอาเต็มที่เอ็นดูนักร้องใจอย่างอาสุแม่ได้เนอะ ปีให้น้าหอมก่อน นักร้องก่อน แต่ในน้าหอมเป็นปีจะได้เอากันเข้าห้องยาหรอ อันจะลำบากเรื่องหัวกระต้อมาแบบนั้นเป็นโต๊ดนะเอามาไล่นักเลย ได้ครับขนาดเลยครับสำหรับชุมชนหมู่ที่ 9ตำบลโคงเปาเพื่อเวลาเปิ้ลได้ตีสี่ถ่ายรูปก่อนแต่เดี๋ยวโมอื่นจะไปยอมแกนเนอะปรบมือกับหมู่ 9โคงเปาของเราเลยครับแกถ่ายรูป3 บาทเอาเลยครับ กาวีแถมซาบัด พบกับผู้เข้าประกวดท่านต่อไปมาจากชุมชนหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านหลวง คุณ มาแล้ว จำดงนันทิมาครับ เจ้ามินายเจ้าหมู่สี่กองเชียร์อยู่ตังใดเจ้า ว้าว โอ้ถึงบ้านลุ่มถึงบ้านกาดวันนี้มาเชียร์กัน น้าหงหมู่เก้าเอาไม้ไปทำไรนะ อันอันเร็วเด้อ ไป เอาไปมาฮึกค น้าหงหมู่เก้า ำไปน้าหงแห่ ไม่นักร้องหายเด้อ เดี๋ยวเราประกาศรอกันนะครับก็ได้จำหมายน้าหงหมู่เก้ากันเลยก่อน อันเดี๋ยวแกะปากเป็นพวงมาลัยที่เพิ่งห้อยคอแขวนฮื้อตะกี้เด้อเจ้า ซื้อใบ เจ้า ใหม่ นะ เจิญเบอร์4แนะนำตัวให้กับท่านคณะกรรมการเลยครับ สวัสดีครับ ผมนายจำนงนันทิมานะครับ เป็นตัวแทนของแม่กลางบ้านลุ่มหรือว่ามูซีนะครับผมวันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มาเป็นตัวแทนและก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมในการส่งน้ำพระธาตุในครั้งนี้ครับผม ครับผมวันนี้จะมาขับร้องบทเพลงอะไร ร้องเพลง ครับ อย่างเจ้า ขออยู่ด้วยคนครับ ขออยู่ด้วยคนจ้ะ จะอยู่ด้วยไผ่นะ อันจี้เอาได้เลยเจ้า นี่ได้เล อยู่ ย กับพ่อแม่พี่น้องกองเชียร์ทุกท่านเลย ไอ้ยามาจากเสียงตบมือกับหมายเลข 4 นะครับ ครับผมสวัสดีครับเต็มที่เลยนะครับผม น้องเชิญให้เวทีได้เลยเจ้า คนงามที่ตาต่อจอสองเจ้าจังเงาก็ไปปกป้องของไทยเดินน้ำจะหันมาทักทีมไทยดวงใจที่ฉันมีชื่อ
ให้ม่วนไปตัวเองแต่ม่วนแต่ม่วนว่า ดูน่ะ เมื่อกี้มาเต้นด้วยกันแล้วครับ เอาลำวงม่วนแต่ลำวงงานเต้นกัน เนาะ นะ ลำวงม่วนนักของม่วนแดนเซอร์เป็นยังไงครับ ม่วนเนาะ รับรางวัลด้านหน้าเวทีได้เลยแม่หลวงกลับมา แม่ประธานกับมา แม่ประธานกลับมา อสมกับมา โอ้แล้วก็ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า เป็นลำวงงาน ม่วนลำวงกันม่วนงามนะครับ ขอบคุณเจ้า อืม จ้า อ่า ขอบคุณเจ้า นี่เป็นตัวแทนของหมู่ที่สี่ หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านหลวง เอ๊ะ เนาะ ไปลากซ้อมที่ไหนจ้า เขาก็ข้ามกัน รับ ดี ซ้อ เนาะ มแต่คืนนี่ครับชั่วโมงหนึ่ง สองตาไดร้านตาโปงอ๋อสองตาโปง และงานพี่เบกค่ะ ร้านพี่เป้ครับ อ๋อ ร้านไอจรัน โอ้และงานจลาด เมื่อเป็นรักสองที่ห้าแม่แหลงเนาะ ทำเลยว่าอันซ้อมมาก่อนหน้านี้ ออกกำลังขนครัว เออ ก็เลยมีเฮง ซ้อ เอา มก็ เนาะ ได้ซ้อมมันเดินนั่นอย่าง ซ้อมมาเหมือนเลยนะเจ้าโอ้เก่งขนาดลำวงมากนะขอให้โชคดีนะเจ้าขอเสียงปรบมือกับตัวแทนจากหมู่ที่สี่ตำบลบ้านหลวงเจ้า แต่จะส่งไม้ต่อหมายเลขแค่เด้อ หมายเลข5นี่นะพอเคยมาสักก้อนเถอะ ปีนี้เป็นปีแรก เป็นนี้เป็นปีที่6 อัน ตะกี้หลังเวทีว่าก็แต้ว่าดีนะ เป็นไง 5 ปีแล้วนะ เออ ผู้น่าจอยหัวปะหัวนี่ แล้วกับปีนี้เนาะ ปีนี้ฮะเจนเวทีแล้วขึ้นป่าอีไหน ให้เจอขนาด ให้เจอคณะขอเสียงประมือกับตัวแทนจากหมู่ที่1ตำบลดอยแก้วจากคุณป้อขยันแสนสุวงศ์ไม่ป้อ อยู่กับเวทีเขามา7 ปีละประเด็น ถ้าไม่ นะ จะปีนี้ไม่ได้แปลวขึ้นเวทีเด้อปีแล้วเขาแปลวขึ้นเวที เขาขึ้น รอครับ อ่ะ มาแล้ว ลองไม่ไปได้เนาะพ่ออันเดียวจะถามก่อนว่า ปีนี้เขาเขมาแถมกับว่าโจกเบอร์ได้ ยกเบอร์ สมัครใจครับ อ่า เพราะว่ามันม่วนครับ ปีนี้ไม่ได้แปลวแต่เนาะปีนี้ นี่ไม่ได้เปล่า ปีนี้ยืนมั่นหน่อย ปีแล้วไหวเวิร์นี่ปีนี้เป็นแต่หน่อย น้ำมันเครื่องให้ไหลแกลลอนหน่อยเนาะปีนี้ยังแขวนเดี๋ยวมาเด้อ เจ้า วันนี้จะร้องเพลงอาสาบีครับ ของเพลงมันอากาศมันร้อนครับผมจะขอร้องเพลงที่มันเย็นเย็น เพลงอย่างเจ้า ชื่อเพล เสีย ง งครุยเรียกนาง ไม่หนายคุย คุยไม่ไหน คุยไม่ไหน ก็ต้องมา โอ้ไม่ได้ออกมา คิดดูกัน เอา เนี่ย คุยแล้วนางมันออกมาครับ โอ้เอ็นดู เอ็นดูแบบน้อยแต่ หัวใจยังว่างอยู่ด้วย เรา เข้าใจมาก ไม่ไหนสาวแก่แม่ไม้มีตังไรไม่เป็นเปล่าแล้วเพิ่นมาเปล่าบนเวทีปีแรกก็เปล่าแล้วทำได้เตื้อ ปีนี้ตะใดละบอกถามตะไหนปีนี้ตะใดละอายุ 73ครับ อายุ13 ปี เป็นแบบน้อยอยู่เนาะ ถามน้อยอยู่ เจ้า พร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังเจ้าเสียง พร้อมนะครับ เสียงคลุยเรียกนางจากพ่อขยันตัวแทนจากหมู่ที่1ตำบลดอยแก้วเจ้า
บรรเลงเจ้ารับฟังเพลงที่บางลอยเอ้ยอย่าลาร้างหนุ่มเดิมบางสุพรรณลงขอ โอ้มาธรรมดา ปธรรมดาปลาสเลดสักหน่อยเดอเบอร์5นี่นะ ตะกี้เป็นแม่ซ้อมตึงงอนเนี่ย อ๋ บ อ อกประมาทมาได้ประมาทมาได้นะเจ้า พ่อหลวงพ่อแม่สอนทอขอบคุณเช่นนักเลยครับแล้วก็อู้แม่อสมกันแล้ว เจ้าพ่อหลวงแม่สอทอนะเจ้าพี่อสม แม่อสม น้องมาให้กำลังใจกันนะเจ้า นักขนาดเลยครับโอ้ มาธรรมดาได้ประหยัดนะ ขอบคุณครับ ปีนี้มัน คอยแก้วทั้งนั้นแต่ เออทั้งนั้นเล เอย หมู่อื่นเพิ่งมาได้ ผู้ส่งมาเฮือแน่นี่ก็หมู่หนึ่งมาเฮือหมู่เดียวกันแน่นอ คน น หนึ่งทั้งนั้น อ๋อ ม่วนขอบคุณครับ อันนี้เราพ่อจะเอาไปจอง ขอบ สี คุณมาได้มีอย่างนู้น เออเอาไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ได้เด้อ เจ๊ นี่ กัน นะ เนาะ เอาไปดู ขอบคุณหมู่นึ่งทั้งหลายเด้อ เออ เดี๋ยว มาได้มีอย่างนู้น ไม่ นะ สอทอกันจะเฮืออยู่ ได้สองรอบ แม่หลวงแม่หลวง อ่า ขอบคุณครับ ชิงช้าสวรรค์ได้2 รอบ แน่ โอ้นี่หลานสบสางแม่เด็กเจ้า ที่หมู่เก้า ถ้าได้รางวัลปลาหลานไปเลี้ยงกันได้บ่เด้อ ขอบคุณหลานสบสางเด้อ ขอบคุณเช่นนักเลยครับ อันนี้วันขี่รถลุกปุ่นสันประชาพุ่นมา ครับผม มาเป็นกำลังใจให้เราเจ้า ผมนี้กำลังก็ได้แฟนนะครับเนาะ อันน่ะแม่นี่เนี่ยรางวัลบอกว่าวางอย่างเดียวก็ได้แฟน เบอร์5 อันเดียวมาแล้ว นี่ เนี่ย ไงพ่อรับรางวัลจากเจ๊แมมครับเจ๊มอบเพิ่ม เจ๊ 100 แมมมอบเพื่อน100 แต่เดี๋ยวพ่อทอน80เพื่อเจ๊ก่อนขอบคุณเจ๊เด้อที่บอกขอบคุณครับ ถ้าพ่อก็อยู่ตะลุ่มเลี้ยงเหล้าตัว โอ้ แกเป็นแดนเซอร์คือตะกี้เนาะพ่อเนาะเจ้า ขอบคุณนะหอมปลายเลข5 เจ้าตัวแทนจำมูที่1ตำบลดอยแก้วผ่านไปแล้วนะเจ้าพบกับนักร้องท่านที่ 6 ของค่ำคืนนี้ เป็นตัวแทนจากหมู่ที่ 2ตำบลดอยแก้วเจ้า เพลงกองเชียร์หมู่2ตำบลดอยแก้วครับนักร้องของเราคุณชมพาเขียวค จะ รับ มาร้องเพลงขอบคุณแฟ แฟ น น เพ เพ ล ล ง งเจอเลยครับ นี่ครับผมชื่อนายชมราเกตมาจากชุมชนหมู่สองตำบลดอยแก้วครับ ครับผมวันนี้ขับร้องบทเพลง ขอบคุณ ขอบ แฟน คุณ เพ แฟ ลง นเพลง ปลาคุณยอดรักมาตัวกับเจ้า โอ้มามา เอายอดรักมาตัว มีลูกสิ สะ เนี่ย ดุ้งกันหมดเด้อเดี๋ยวนี้นะ คุณย ไม่ อดรั ว่าก มีนายยอดรักเข้าไปได้นะเดี๋ยวนี้ วันนี้หน่อยพร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยัง 6ค เจ้า รับ พร้อมแล้วเนาะขอเสียงประมือเป็นกำลังใจให้กับตัวแทนจากหมู่ที่ 2ตำบลดอยแก้วเจ้า ครับ
นเพลงรักทุกทีปราณีดังไทยผมขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้สุดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป พออยู่ผู้แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครๆเพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นที่ใจช่วยเป็นแรงใจให้ผมมา ขอองค์เทวาสถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุณไทยให้ท่านเสด็จมาขอจงเชื่อใจไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวาไม่ลืมแฟนเพลง ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับ ของตำบลดอยแก้ว เจ้าน่ะ โอ้โห ขอบคุณแฟนเพลงขอองค์เทวา เปิดมือจีพี่ จะไปเอามาจะไปโต ตา เตือ ไป นะ ก่อ ไป น โต เด้อตาไปก่อน อ เด้อ ย่าเตือนนะจ๊ะ เอาละนำทีมโดยพวกกำนันของเราครับ พวกกำนันโอเจ้า ส่งกำลังใจให้เลย ส่งกำลังใจให้กับตัวแทน ว้าว ของหมู่ที่2นะเจ้า ตำบลดอยแก้วของเราเนาะเยี่ยมมาก กำลังใจ เลยครับ ล้นหลามเลยนะเจ้าสำหรับวันนี้ ผู้ช่วย เนาะ ของเราครับต้นหลวงหมู่หนึ่งโดยผู้ช่วยของเราเป็นกำลังใจแหมแม่ดวนแหมนะครับแม่ดวนแถบน้ำกาแฟฟรีวันพุธนะ น่ะลูกฟรีแน่นอนเนาะ ฟรีแน่นอน เจ้า โอ้กองเชียร์ดอยแก้วประกันนักประกันเด้อ นั่นล่ะเจ้า นักร้องหญิงก็มียังมีนักร้องผู้สองตำบลดอยแก้วนะเจ้าก องเชียร์เสื้อดำนี่เหรอพี่พวงมาลัยไม่ได้ ปีแน่มาห้องเด้อ พี่แน่แหม่เด้อ ซ้อมไว้ตั้งแต่วันนี้นะ อ้าว หรือจะซ้อมยกแก้วนะซ้อมห้องเพลงเทียร์อย่างเดียวโอเค อันนี้อยู่หมู่ที่เท่าไหร่ครับ หมู่สองจ้า หมู่สองแกเดี๋ยวรอเชียร์หมู่สองเด้อหมู่สองไหนที่อยู่น่ะ สองร้อยแก้ว อ๋อสองไอ้แก้วนี่เหรอเนาะ จ้ะ ได้กันได้กันงั้นเดี๋ยวเขามาเป็นกำลังใจให้สองบ้านหลวงก่อนนะ จ้ะ เย้ ผ่านไปสำหรับผู้เข้าประกวดผ่านไปแล้วนะเจ้า6 ท่าน มาเกิมตังและของพ่อ เดิ จ๋าน ทางแล้ว เนาะ ขอบคุณที่แม่ที่ร่วมทำกันในวันนี้เด้อโอ้ใบปานพี่ ไหน ใบปาน เต้ล่ะ เออได้แล้วได้แล้วเราเอาไปป่านปุ้นกันได้ป่ะเด้อประเด็นนี้นะ มันพุกไม่แต่ละเรื่องพุกนะ ก็เบอร์ซุ่มซ่าประเด็นจะได้เอาคืนเขาเราใบปานได้เลยเอาละปรบมือให้กับนักของจากหมู่2ตำบลดอยแก้วขอบคุณครั ฟัง บ ลุงฝา
ากมาว่าจะไปลืมเลี้ยงเรา โอ้ส่งไปเลยครับหรอ ได้ปอนป่ายได้ไปลืมเลี้ยงเรา ต่อไปดีเจตองแต่งครับ เจ้าพบกับผู้เข้าประกวดตัวแทนหมู่ที่ 2ตำบลบ้านหลวงเจ้า ต้องหลวงนี่นะ มาแล้ว ปีนี้เพื่อจองอัศจรรย์ตะแคงเลยนะ นาย สองบ้านหล ภู วง มิพัฒน์ตุ้มป่ามา วันนี้จะมาร้องเพลงรักคนชื่อน้อย ที่ไหน น้องน้อยพี่น้อยมีทางไรเจ้า ต้องน้อยยกมือ ข้างปุ้นเย้ คนชื่อน้อยมีปูนป่ะแนะนำตัวให้กับท่านคณะกรรมการสักหน่อยหนึ่งครั ครับ บผมภูมิพัฒน์ตุ้มประมาครับหมู่สองบ้านหลวงส่งเข้าประกวดครับผม ไอ้ยาวันนี้จะขับร้องบทเพลง รักคนชื่อน้อย รักคนชื่อน้อ ไป ย ซ้อมที่ไหนมาจ๊ะ หัวใจครับ อ๋อ หัวใจ หัวใจไก่แต่ไก่ไม่หาแต่ ดู ใช่ไหม เกินไป ไปบ้านหอที่บันไดเนาะ แต่ที่อันไปฟอนค่ะว่ะไปฟอนขอกอก ฟันที่นาบอกก ที่ อง นางบอกกอกเนี่ย ฟันกันวะ ฟังครับ เออ อ๋อเขาลากฟอนเหมือนกันเนาะ แม่ครับ โอ้ที่เขียนที่โกงๆด้วยนะการเพ่งขาวๆด้วยนะโอเค อันนั้นมีเกย์ด้วยไหมเด้อที่เป็นฟันกันนะพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วครับ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนหมู่ที่ 2ตำบลบ้านหลวงเจ้า ครับกล่องเชียร์เพื่อนนอกแต่ ผมหลงรักคนผู้หญิงชื่อน้อยเฝ้ารักเฝ้าคอยแต่น้อยไม่ยอมเห็นใจบ้านหน้านี้ไม่มีใหญ่ไม่แลเลี้ยวไม่ยอมเพียงใกล้โทษใจน้อยดำเลือทน ผมหลงรักคนผู้หญิงชื่อน้อยเฝ้ารักเฝ้าคอยแต่น้อยไม่ยอมให้ยนคงเกลียดผมเพราะความยากจนจึงหลบหนีให้ผมมองมนเฝ้าทนด้วยความน้อยใจ ตัดน้ำยังตัดไม่ขาดตัดสว่างนอกจากตัดขาดอย่างไร ตัดบัวยังมีเยื่อใยน้อยตัดน้ำใจ ควรมีเมตตา ผมขอร้องคนผู้หญิงชื่อน้อย อยากทิ้งให้คอยให้คอยจนสิ้นชีวาวอนให้น้อยนั้นจงคืนมา น้อยไม่รักผมก็ไม่ว่า ขอเพียงเห็นหน้าก็พอ ตัดน้ำยังตัดไม่ขาดตัดสว่างน้อยจะตัดขาดอย่างไร ตัดบัวยังมีเยื่อใยน้อยตัดน้ำใจ ควรมีเมตตา ผมขอร้องคนผู้หญิงชื่อน้อย อย่าทิ้งให้คอยให้คอยจนสิ้นชีวาวอนให้น้อยนั้นจงคืนมา น้อยไม่รักผมก็ไม่ว่า ขอเพียงเห็นหน้าก็
จากชุมชนหมู่ที่2ตำบลบ้านหลวง อ้าว ฮักคนชื่อ ถ้าเขินชื่อน้ น้ อ อย ยสมัยประเดียวมันจะมีมาน้อยนะเนี่ย มีก็พี่น้อย อ๋อพี่น้อยพี่น้อยมีเพเดอร์นะโอ้กำลังใจมานักเลยครับแม่หลวงหนู ใจจ้าไม่ลงหนูไม่ลงเจน แม่หลวงจีนครับว้าว สอทอเป็ดนัดฉีดนะฮะในวันนี้เนาะ ขอสทเป็นอัดฉีดโดยแล้วก็มีทีมงานของแม่บ้านของอมู2ตำบลบ้านหลวงครับ เจ้า เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดผู้เข้าประกวดอยู่รูปขัดได้แล้วล่ะ อันไม่ใช่อย่างทีมงานเพื่อขึ้นก็เลยเหมือนลูก ทีม นัก งาน ร้อ ว ง งส ก็ อง เลยขึ้นไปห้าทั้งถูก หน้าห้องกันเลยลง ล ไป ง ทั้ง ไป ลู ห้าก เจ้า เป็นชนะพงครับหายตื่นเต้นแล้วเนาะเดี๋ยวมารอลุ้นรางวัลด้วยกันนะครับ ว่าแต่ว่าดีอันนี้ของหน่อยพูดเด้อ หลายปีแซวเอาแล้ว อันนี้รางวัลใหม่ครับ ช่อดอกไม้มาโอ้โห โอ้ของแม่ใช่ปะ ของแม่จ้ะ ผู้สาม เอาละครับปรบมือกับน้องของจากหมู่2ตำบลบ้านหลวงของเราครับลำดับต่อไปครับพ่อแม่พี่น้องจะได้ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับหมู่11ตำบลควงเป้าขอเสียงกองเชียร์หน่อยแล้วคุณพงศักดิ์จอมแปลงครับ เจ้ากองเชียร์มีตังไรก็หมู่11เจ้าโอ้แม่เวทีนายอย่างเจ้าข้าวแดงให้ไม่ได้กินเลยเนาะ มาได้กี่เพราะว่ากระเด็นเก้าอี้จะมาได้ เจ้า วันนี้จะคำฮ้องบทเพลงอย่างครับ วันนี้มาในนามบทเพลงของชื่อว่ากินปลาลัง กลิ่นฟางนางลืม ประเดี๋ยวนางลืมกินปลากันละ อ๋อ ถ้าเป็นกินเทสทองนี่ กลิ่นเททอก อ๋อ เททอกบ่ค่อยมีแล้วกันเดียว แต่ขอเปลี่ยนเพลงเป็นกินเฮดทอบนางลืมไม่หรอก กลิ่นเททอกนางลืม จากหมู่11ตำบลควงเป่านะค เจ้า รับ ขอเสียงประมือเป็นกำลังใจให้กับตัวแทนหมู่ที่11เจ้า เชิญครับ
โอ้โหนักร้องจากหมู่11ตำบลควงเป่ากับหมอแปงกันเนอะ เจ้า กองเชียร์มาเลยกองเชียร์ครับหมู่11ตำบลควงเป่าครับมาแล้วโอ้คุณครูเต้กลับมาเนอะคุณครูกลับมาเป็นกำลังใจให้นักร้องเนาะ เจ้านักร้องจากหมู่ที่11กลิ้งฟางนางลือ ว้าวแม่ช่วยกลับมาหมู่11เพื่อนรายกันหลายเหมือนกันเนอะ เหมารถมากันเลยเนาะ เอารถ เจ้าร ถอันนั้นรถเหลือง รถเหลือง แม่หมู่11เพื่อนมีรถเหลืองหรอ ไม่ใช่รถเมล์เนาะ มันใช่รถเมล์นะ เจ้า มาแล้วแม่เลี้ยงกลับมาโอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น วันนี้มาเป็นกองเชียร์นะ คืนนี้คืนนุ่ง วันนั้นเป็นอสมวันนี้เป็นกองเชียร์ เจ้า ดูวันผู้ขายปลาอยู่ เอาไปขายแล้วมันพุก วันผู้ไปขายป พุ ลาก แล้ว ไว้แบบปิ้งกับเพิ่มมาขายแล้วเนาะ ขายแล้วแกโคเปาเนี่ย ฮะมาขาย ขายมาแม่ ขายแบบ เพื่อนเอาพวงอะไรให้กับอยู่ดีมีสุขอีกคนเอ็ดดูมาแล้วบอกว่าอยู่ดีมีสุขใช่ไหม เป็นเรื่องหมวกนะเจ้า เป็นเรื่องบวกเด้อปรบมือเป็นกำลังใจให้กับหมู่11ตำบลควงเป้าลำดับต่อไปเราจะพบกับ เรียนเลยนะครับ นักร้องจากชุมชนหมู่ที่ 5 5ตำบลควงเป้า พี่แหนมเจ้ามีแหนมอยู่ หมู่ที่5ตำบลควงเป้านั้น คุณสมเพชรดวงสิริครับจะขับร้องบทเพลงขอบ ขอบ คุ คุณ ณ แฟนเพลง เสียงกองเชียร์หมู่5ควงเป้าอยู่ตรงนี้ครับ จ้าม มาแล้วแนะนำตัวให้กับท่านคณะกรรมการเลยครับ ครับวันนี้เป็นตัวแทนของชุมชนหมู่5บวกเป่า เจ้า นักร้องหน้าใสวัย70ครับ วัน17 17ก็มาหรอก ว่าพีจ้ะ ผิดก็70ครั อ๋ บ อ70 ถ้า17นี่ ฮะ ผู้หลอกตึงแล้วลูกตึงอ่ะนี่เป็นลูกบ้านมันเนี่ย เจ้า เป็นปัจจุบันเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ปีที่แล้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนหนุ่มร้องเพลงแต่ตกรอบ เจ้า ปีแล้วผมว่า เอานักร้องหน้าใสวัย70มาร้อง เขารอบ ต้องเข้ารอบแน่นอน เขารอบแน่นอน แม่นกว่าครับ ชุมชนหมู่5 คุณเชิญผู้ห้า ถ้ามันไม่ได้ลงมาเดี๋ยวนี้ ซ้อมมาเต็มที่แล้วนะเจ้า เมียซ้อมเป็นวันครับ เมียซ้อมถึงวันว่าเป็นเดน ร้ ดู องเพลงมาได้ห้องเมียซ้อมเอา เจ้า พร้อ เนาะ มหรือยังครับตอนนี้ พร้อมก็ต้องพร้อมแล้ว พร้อมจะต้องพร้อมแล้วขอเสียงประมือเป็นกำลังใจให้ตัวเลนหมู่ที่5ตำบลคลองเปาเจ้า ขอบคุณแฟนเพลงนะครับห้องผิดพลาดประการใดขอกราบอภัยด้วยเนี่ยไม่ได้ห้องเวทีขนาดนี้มาเมินแล้ว มีอะไรโมห้าเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยกำลังใจหน่อยนี่กานักร้องจะได้มีกำลังใจ ขอที่แต่รักไม่หยุดการุณจากแฟนเพลงผมแสนชื่นใจหายวังเวงเมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรีจากแฟนเพลงทุกที่ราดีหลากหลายผมขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้ ช่วยเป็นแรงใจอย่างนี้ให้บ้าง
ดังกว่าใครรอคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมาขอเทพาสถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนาขอจงเชื่อใจไว้ว่าชั่วชีวาไม่ลืมแค่โอ้โหน้ององจากหมู่ที่ 5ตำบลควงเป้ากองเชียร์มีตังใดครับกองเชียร์มีตังใดหาหมู่ 5ควงเป้า ของเชียร์มีทางไหนเจ้า มีทางไหนพ่อหลวงแม่หลวงมาแล้วปุ๊กแรกมาแล้วครับ รับรางวัลด้านหน้าเวทีได้เลยครับ เจ้า อันนี้แชมป์งานเดือนเก้าเหมือนกันนะ แชมป์งานเดือนเก้าเจ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ พูดถึงแชมป์งานเดือนเก้าปีนี้ อ๋อ แชมป์ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงของปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนาะ เปิ้ลก็จะมา อำลาเนาะ อำลาตำแหน่งมาโชว์ แม่ เพลงร้องเพลงม่วนๆให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะเจ้า แม่ครับนักมงของเราเนี่ยผมบอกกันนะ อันนี้ใครรู้เนี่ย สองทอมาบอกเป็นกำลังใจให้ เจ้า แม่หลวงเนาะแม่หลวงพ่อหลวง พ่อหลวงแม่หลวง โอ้ ท่านรอง ท่านรองนายกหน่อยนะครับ เอ้าเนี่ยลงกันเนี่ยลงกัน ขอบคุณจังมากเลย ขอบ ครั คุ บ ณพ่อหลวงเจ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ขอบคุณท่านรองครับ โอ้กำลังใจมันล้นหลานเนาะ เจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้นะครับ ขอบคุณครับ อ๋อแต่เรื่องก็มาหาเสียงนะขอบคุณครับ ขอบคุณ เดี๋ยวส่งไป เจ้า ต่อนักร้องท่านสุดท้ายประเภทประชาชนชายนะครับ มาจากหมู่ที่ 6ตำบลควงเปล่า บ้านไผ่นะ บ้านไหน โอ้โห วันนี้ อดุลยามเลยนะครับ จะมาร้องเพลงเงินไม่พอรอหน่อย นักร้องของเรามาแล้วก้อยๆเตียวเนอร์มาแล้วไอ้ข้าแนะนำตัวกับท่านคณะกรรมการสักหน่อยครับ ครับ ผมนายดุลยามเลยครับ ครับ มาจากหมู่ฮกของเปาครับ เจ้า ไอ้ส่งเข้าประกวดครับ เป็นตัวแทนของหมู่บ้าน ไอ้ นะครับ ยา ตัวแทนหมู่บ้าน วันนี้มาเป็นตัวแทนของหมู่บ้านขับฮ้องบทเพลง เงินไม่พอรอหน่อยครับ เดี๋ยว เงิน รอ ไม่พอรอหน่อยมนต์รักมนต์เสน่ห์ครับ เจ้า เดี๋ยวรอสักการห้องจบแล้วเงินมาแน่ เงินมาแน่นอน เจ้า เนาะวันนี้กำลังใจล้นหลามแน่นอนสำหรับหมู่หกควงเป่า พร้อมหรือยังครับ พร้อมครับ ไอ้ละพร้อมแล้วเสียงปรบมือกับหมู่ที่ 6ตำบลควงเป่าพี่ไม่พอรอก่อนใจอย่าร้อนน้องพี่ถึงปีน้องเอ่ยไม่นานอดทนคอยพี่นี้เกิดมาอย่ากาบัน รักกัน เข้าใจกัน อย่าพันแปรพี่ไปหาเงินวันแต่งใจอย่าแลนรักแน่แต่พันแปรน้องเอ่ยไม่มีทำทางก่อสร้างที่คุณเรียกคนดี1 ปี
ปีน้องเอ่ยไม่นานหลอกวันตาเงินพี่ไม่พอรอหน่อยคงเรียบร้อยปีหน้างานวิวาห์เรามีแน่นอนที่จะมาคุมหน้าหาเงินอย่างงามนอนคนนอน รู้ไหมนี่เธอคิดถึงจัง พี่ไม่พอรอหน่อยคงเรียบร้อยปีหน้างานวิวาห์เรามีแน่นอนที่จัดมาคุมหน้าหาเงินอย่างงามนอนคนนอนรู้ไหมมีเธอคิดถึงจัง ชุมชนหมู่ที่ 6 ตำบลควงเปาส่งเข้าประกวดครับ เดี๋ยวรับรางวัลด้านหน้าเวทีเนาะนี่คือผู้เข้าประกวดหมายเลข 10 นะครับ เจ้าท่านสุดท้ายของประเภทนักร้องประชาชนทั่วไปนะเจ้านักร้องชาย แม่ขอบคุณแม่ครูแมวขอบคุณพ่อหลวงขอบคุณผู้ช่วยหมู่ที่ 6 ตำบลควงเปาครับนี่คือตัวแทนบ้านเฮาหมู่ 6 ขึ้นห้องนี่จัดเต็มเลยได้มาหมดแต่ละทีนะเอฟเฟกต์ก็เต็มเนาะ เร็วขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะเจ้านักร้องท่านใดลืมคิง เปียแว่นตาพิธีกรไป ประเดี๋ยวเว้นแต่พิธีกรหาย เอามาคืนตั้งเลยเจ้า ตำรวจมีทางใด กอบสีเงินกระเด็นแต่ประกาศชื่อเพื่อนผิด แม่น ยองบนโต๊ะนี่ ประเด็น ไป กับ ลืมคิงเอาพามาคืนตัวนะเจนดูเตอร์ เอ็นดูเตอร์นะครับพิธีกรหายไป2 เบี้ยเอามาคืนกั้มนะครับที่เอาแบกโต๊ะนี่ไว้ ไม่ลืมคิง แม่ เจ้า ขอบคุณพวกเขาประกวดหมายเลข 10 ขอบคุณป้าดุลครับโอ้มีครับกำลังใจจากป้าดมนะครับ ขอบคุณจันนักเลยครับ ไม่ถึงเอาปั่นแบ่งกันเด้อป้าดมเด้อเอาใส่ไว้ก่อนครับป้าดมมาขาดไป2อย่างนั้นเนี่ยขอบคุณจันนักเลยครับ เดี๋ยวพักผ่อนด้านข้างเวทีเนาะใครเจอกระตาของพิธีกรพี่ยิง2 เบี้ยงเอามาคืนให้พิธีกรครับเอาบางโต๊ะนี่ไว้แล้วก็หายแซ ไม่ ไป ได้ลืมคิงเจ้า แม่ประเดี๋ยวนี้พออาหารแล้วนะครับฝากประชาสัมพันธ์ไป ไม่ เด้ แต่ อ สีเงินเด้อเจ้า เอ็นดูดีเจต้องแต่งเต้อ เอา เลย มา นะครับ คืนกันเด้อ มากุ้มแค่ตัว เอาละครับลำดับต่อไปก่อนที่เราจะพบกับการประกวดในประเภทหญิงเราจะให้ท่านคณะกรรมการได้พักผ่อน พัก สัก ผ่ ค อน รั้ง สักครั้งหนึ่งก็ได้กรรมการว่าเจ็บหัวตอนนี้อยากไปกินยาพาราก่อน เจ็บหัววันนี้นี่เรื่องรังเลยต่อมานะ เจ้าค่ะเจ้า คือท่านได้พบกับนักร้องที่ได้รับรางวัลชนะเลิศของปีที่แล้ว ประเภทนักร้องชายนะเจ้าท่านจะมาฮ้องเพลงให้ทุกท่านได้ฟังกัน2 เพลง ประกอบไปด้วยบทเพลงชีวิตไม่ทำของคุณสอนเพชรกับสาริกาไร้กลางของคุณยอดรักสลักใจครับ ขอเสียงประมือกับนักร้องในจัดชนะเลิศประจำปี 2567 เจ้า ครับผม ไอมิก เชิญครับ แสนสี ว้าวผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศมาอำลาเวทีครับ ครับขอสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ เจ้าเดียวขออนุญาตนะเจ้า ปีแล้วเนี่ยก็ได้รางวัลไปแล้วปีนี้เพิ่งมือขึ้นนะครับ เจ้าขออนุญาตนะเจ้าประชาสัมพันธ์ให้กับนักร้องหญิงน้องยิ้มนะเจ้าที่ชนะเลิศปีที่แล้วมาพบเจ้าหน้าที่ทางหลังเวทีมีครั้งเดียวเจ้า ครับผม
มาฟังสักเพลงนะครับ
กวดร้องเพลงในปีที่แล้วนะเจ้าผ่านไป2เพลงรับรางวัลน้ำใจนะเจ้าจากหมู่ที่3ตำบลบ้านหลวงเพื่อหลวงปองมาแล้วจกใบแดงมาแล้ว โอ้โหพ่อหลวงของเราเป็นกำลังใจให้กับนักของวันนี้แชมป์นะครับแชมป์มาอำลาเวทีเนาะกำลังใจก็ยังล้นหลามนะครับ เจ้าดอกไม้ก็มี ครับขอบคุณนะครับ ครับผม ท่อนเพลงบอกกรรมการแม่เพื่อน เดี๋ยวจะมีน้องยิ้มเนาะ อ๋อนักร้องหญิง นักร้องหญิงนะครับจะมาขับร้องบทเพลงอำลาเวที เจ้า เนาะเสียงปรบมือกับนักร้องชายของเราเลยครั ให้ บ มิตรแสงสีเจ้า ขอบคุณนะครับจากหมู่ที่ 3 ตำบลบ้านหลวง ต่อไปนักร้องอำลาเวทีท่านต่อไปเขาเคยซื้อขนมเพื่อตลอดปาขึ้นว่าเพื่อจะห้องเพลงม่วนขนาดนี้ เจ้า จากชุมชนหมู่11 เจ้า ตำบลโคงเป่าเสียงปรบมือกับน้องยิ้มหน่อยครับ วันนี้เพื่อจะมาโปรโมทขนมอันไหนลำปะลำเป็นลำโค้ดแนะนำตัวให้กับท่านคณะกรรมการสักหน่อยครับ เจ้าสวัสดีเจ้าน้องจือน้องยิ้มนะเจ้าพรสวรรค์ปันตีนะเจ้าอยู่หมู่11โกงเปานะเจ้า เราวันนี้จะมาร้องเพลงอย่างห้องเจ้า วันนี้จะเอาเพลงนักร้องบ้านนอกของคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์จากกับเพลงสาวบางกรวยของพี่ออนอรดีเจ้า เจ้า เปิดเพื่อนมาประกวดเลยได้ไหมเพื่อนมาอำลาตำแหน่งทำไมเนอะ ยังรู้สึกตื่นเต้นเนี่ยเจ้า ฟังเนาะ กำไม้แหมกำนี่เพิ่งกำไม้แหมกำที่อย่างก็ปีแล้ว ปีแล้วนั่งปีนี้มา แม่จะทำได้มาดีงานเมื่อแรงนี่จะตอนกลขนมจ้า ก่อนขนมไปตัวห้อง โอ้ เพ ย ลง ข ไป นม ตัว เป็น นะ ห้องเพล เจ้าง ไปหน่อยขนมเป็นหลามอะไร ขอ นะ เสียงประมือให้กับผู้ชนะเลิศในเจ้าในการประกวดร้องเพลงเมื่อปีที่แล้วเจ้า เชิญครับ เมื่อสุริยนต์ยามฝนพยาหมู่นกกาก็บินมาสู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจังป่านชะนีคงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดาราลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้าก่อนจะจากบ้านนาเพื่อนมันว่าให้อาย ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ฉันสวมไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงมือหายไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยา
มสักหนึ่งบทเพลงนะเจ้าชื่อเพลงว่าสาวบางพลูของพี่ออนอรดีนะเจ้าสำหรับเพลงนี้น้องยิมก็ขอมองกับทางผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ตั้งหน้าเวทีนะจ๊ะแล้วก็ขอมองคือท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านเตือนนะเจ้าวันนี้ผิดพลาดอย่างไรก็ขอสมาอภัยเตือนนะจ๊ะพอดีสุขภาพก็ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะเจ้าวันนี้นะเจ้าตำลาตำแหน่งน้องยิ้มหวานเนี่ย น่าจะ ส่งกับตำแหน่งเนาะ ส่งการตำแหน่งแต่เลยเหมือนเปิดเทปนะแม่จ๊ะเทป นั่งฟัง ส เรื่ มั อย ง ก่อน เวทีนึกว่ามันเปิดเทป แม่ มีอยู่นะเทปประเดี๋ยว เทปสมัยก่อนซีดีก็มาได้แล้วนะประเด็นนี้นะท่านกรรมการว่าถ้าคือคนนี้หองจะตัดสินด้วยกับนะเฮ้ยน้องยิ้มฝากร้านสักหน่อยหนึ่งครับ เจ้า ตอนนี้ทำอย่างก็ เจ้าตอนนี้นะเจ้าน้องยิ้มมีร้านขนมนะเจ้าอยู่ที่หมู่11คงป้าเฮานี่เองนะเจ้าบ้านรวมน้ำใจชื่อร้านยิ้มหวานอาร์ติซานเบเกอรี่นะเจ้า โอ้ไปใช้บริการได้ ร้านไว้ตัวนะเจ้า เจ้า ครับผม ไปอุดหนุนกันได้นะเจ้าที่หมู่11นี่บ่ได้เนาะ หนูได้เลยจ้า เจ้า โอ้มีรางวัลจากเจ๊ของเอาตอยนะครับ ขอบคุณเจ๊แหม่มครับ ขนมกระหวานยังเสียงเปิดได้กัน แม่เสียงก็จะยังหวาน เนาะ เราต้องไปอุดหนุนขนมเสียงเขาจะได้หวานอย่าเปิดเนาะ เจ้า ปรบมือกับน้องยิ้มหวานนะครับ ขอบคุณน้องยิ้มเจ้าข ครั อ บบ ผ คุณ ม เจ้า
อีน้องยิ้มมาใหม่หยองที่โตะนี่ก็ได้เนาะแล้วก็ทั้งหอมคนต่อไปจะมาแล้วก็เปลี่ยวแว่นหายแสงเสีย ลำดับต่อไปครับเราจะพบกับผู้เข้าประกวดประเภทแม่หญิงแล้วนะ เจ้า มีถึงหมด10 คน10 ท่าน10 หมายเลขด้วยกันครับ เจ้าซึ่งเป็นตัวแทนของแต่ละชุมชน เราจะมาขออนุญาตนะเจ้าคือผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่ง สอง หมายเลข2 3 และ 4นะเจ้ามารอตั้งหลังเวทีเลยนะเจ้า ครับผม 1 2 3 4นะเจ้ามารอหลังเวทียังมีเก็ยืนท่านนั่งตัวเนาะ กองเชียร์พร้อมแล้วลำไยไหทองคำจะขึ้น4 ทุ่มเกินตอนนี้อยู่นี่ก่อน เจ้า นะครับ มะนาวเตื้อเนาะ มะนาว เพื่อกำลังใจกันก่อนเจ้า แต่ตอนนี้รอตอนแต่เต็มหน้าเวทีหมดแล้วครับ คนเท่าอยู่นี่แหละเองนะครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งมาจากชุมชนหมู่ที่ 6 ตำบลโควงเป่าครับ เจ้าซึ่งตัวแทนจากชุมชนหมู่ที่ 6ตำบลขวงเปาปีนี้ก็ส่งมา2 ท่านถึงไม่ยิงถึงพ่อจ่าย แม่ นะเจ้า แล้วนะครับมา พ่อจ่ายนี่ได้เบอร์10ไม่ยิงได้เบอร์1เจ้าโมโหมาแล้วนะสำหรับผู้เข้าประกวดเนื้อเจ้าจากชุมชนหมู่ที่ 6 ควงเปานางสมบูรณ์นวลสาย แนะนำตัวให้กับท่านคณะกรรมการเลยครับ เจ้าสวัสดีเจ้าคณะกรรมการทุกท่านเจ้ากับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านข้าเจ้ามาจากตัวแทนของหมู่โบคงเปานะเจ้าผู้หลวงอิทธิปัญญายิ่งนะเจ้าขอบคุณเจ้า โอ้วันนี้จะขับฮ้องบทเพล จะ ง ห้องเพลง เนาะ อย่างเจ้า คอยทางที่นางรองเจ้า อ๋อที่สีแยกอาจารย์สีแยกมาตั้งด้วยกัน สี่แยก ที่ ค ไหน รับ น้ำแข็งนี่นะ สีแยกที่มันมาตั้งแต่ไหนนะ สี่แยกข เต้ อง น น้ำแข็ง หน่อยหนึ่งรอฮั่นเนี่ยเจ้าคอยทางที่นางรองจากตัวแทนหมู่ที่6ตำบลควงเปาขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยเจ้า
โคงเป่าเกือบโจโอลงไปแล้วเนาะใจพวกมันดีมันฟังแต่ไม่ได้ ใจเย็นๆมาแล้วเจ้ารับรางวัลเลย เอาคนเงินรางวัลก้อยๆตายคือปีได้ลงมาตั้งลูกเห็นไหมน่ารักขนาดเลยวันนี้มาเชียร์คุณยายโดยพ่อหลวงพ่อหลวงมีรางวัลมาให้โด พ่อย หลวง นะครับ มีรางวัลมาให้ ไม่เลี้ยงเย็นไม่เลี้ยงติ๋วมาโดยครับ วันพุ่งกกหมูต่อ วันนี้คือรางวัลก่อน เจ้า กำลังใจเพื่อนนักขอบคุณเจ้านักเลยครับ ขอบ สำห คุ รั ณ บ นัก ชุมชน เจ้า หมู่ที่6โซ่สาร ซอหาแผ่น ก่อนจะโซ่หาแว่นตาครับอินดูแต่นะครับ ขอบคุณเจ้านักเลยค ข รั อบ บคุณนักเจ้าตัวแทนจากหมู่ที่6 ตำบลควมเปล่าหมายเลข1ครับ พบกับผู้เข้าประกวดท่านต่อไปครับ มาจากชุมชนหมู่ที่ 3 ตำบลบ้านหลวง คุณประพัฒสอนไม่ได้เหี้ยไม่มีเพลงครับ คุณป คุณ ระพัฒ พัฒ ส ส อ อน นเขจรเลยเจ้า วันนี้คุณหมอจะมาร้องเพลง คุณหมอจะร้องเพลงอย่างก็ ท้องเพลงคืนนี้เมื่อปีกลายค่ะ ตะคืน มีกำลังใจขึ้นตัวเองนะคะ ตะคืนเนาะ ไม่เห็นค่ะแต่คืนแต่ ตะคืนที่ปลายเมื่อปีกายพร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังเจ้า ค่ะ ขอเสียงกองเชียร์หมู่3ตำบลบ้านหลวง ขอเสียงปรบมือให้กับหมอหญิงโดยนะเจ้า ครับผมหมายเลข2ของเราครับ เจ้า โอ้โหนักร้องหมู่3บ้านหลวงเพื่อนที่จะกินแหนมก็หลงบองนะ เสียงว่าแตะ
เบิ้ลว่ากองเชียร์มาเลย งานพรีเมียมโกน มันมีเมี่ยมโก แก้โฆษ คนใน ณา คอแห้งกับแม่ แก้โฆษณาได้หรอมาแล้ว มา ครับ แล้วเจ้าก องเชียร์จัดเต็มเลยอุ้ยวันนี้วางปานกลับมาพี่น้องวางปานกลับมาเป็นกำลังใจเพื่อกับ มอหญิง ส เจ้า วัสดีอยู่รพสตเบื้องกา โอเค ครับโอ้ครอบครัวกลับมาเป็นกำลังใจให้บอยยิงของเราเนาะมาแล้วพรีเมียมโกมาแล้วพรีเมียมโกมาแล้ว น้ำดื่มพรีเมียมโกผมว่าหลงปอง สนับสนุนโดยพรีเมียมโก อ่า โฆษณาได้ปลงเลยมีแฮม มีแถมเลยเจ้า และกำลังใจจากครอบครัว ให้บ่าว ไอ้บ่าว ให้บ่าวแล้วก็น้องบ่าว โอ้พิธีกรไม่ยิงขอยพิธีกรไม่ยิงขอยพอมีสตื้อพิธีกรไม่ยิงปรบมือกับบอยยิงของเธอเลยครับนี่นักหองคนต่อไปนี่นะ อ่า เราจะส่งไปอยู่เขมร อาจจะต้องแต่งชุดทหารหญิงเต็มยศ เบอร์ 3เนี่ย ตั้งแต่ใส่กรอบส้นสูงเนี่ย เตะ ตั้ง ไม่ แต่ ได้ เตวเนี่ย ทบไปแล้ว แต่งก็แอนเนี่ยนะ เอา แต่ก่อนที่จะป้ายเขมรก็เป็นนางงาม นางงามเก่า อ่า มาพอนะของคนต่อไปเนาะหมายเลข 3 ผู้เข้าประกวดหมายเลข นางงามกินข้าวล 3 ได้แก่ ำหมู่ 2ตำบลบ้านหลวงส่งเข้าประกวด หมู่ที่ 2ตำบลบ้านหลวงทรงเข้าประกวดเจ้า อันนี้เราจะอยู่เป็นส่งไปอยู่กับเขมร หมายเลข 3 นางสาวอรไทยชั ชั ย ยอินตะ มาใจเจ้าโนกอรไทยเจ้า อันประเด็นวันนี้ก่อนจะห้องเพลงก็ อ่า กี่อันหมดไปกี่กองไม่ใช่กี่ขวดล่ะ น้ำมันเครียดนะ ตะกี้เป็นน้ำยาล้างหัวเทพเนี่ย มีอยู่ได้แค่ประเดียวเนี่ย มันเสี่ยงไปแล้วจ้ะ อ๋อมันค่อยฝืดซะหน่อยแหละมันค่อยฝืดซะหน่อยร้องคอยหน่อยเนาะ มันต้องมีน้ำยาหน่อย เจ้า ว่าแต่ว่าดีลูกเล่นเพื่อนเหมือนเพื่อนน้อยซะหน่อยแต่เพื่อนให้มีแต่ได้ ยังมาหูจักนะ แรงขี้นแหละ หลานขี้เลยเนาะประเดี๋ยวเพื่อนน้อยให้มีหน่อย เพราะฉะนั้น ป้าน้อยเป็นไปเป็น เทวดาเนาะ วันนี้มาตัวกับเจ้า มาคือหลานเล่า ส่ง เพราะ กำลัง ถ้า ใจ เดี๋ยว ให้ เป็น ห พว ลาก น นี้ยุ่งเนอะไปลืมขอเลขเนอะ ส่งกำลังใจครับ ขอเลขกันเด้อป้าน้อยเนอะ ปรบมือให้กับหมายเลข 3 ของเขาเลยครับ
โอ้เปิงก็จะได้ไปอยู่เขมรมันเต้นดีนะ อ่ะแต่วันนี้แต่กี้น่ะ อ่ะ เวทีมันเป็น มันเป็นโม่ มันเป็นม่องก็ว่า มันเป็นโม่ เพราะว่านักแสดงคนเดียวค่ะ เลยสรี อ๋อ ก็เลยซีก็สลีด้วยหนึ่งเนาะแม่หลวงมาแล้วแม่หลวงสองท่านเป็นกำลังใจให้ แม่หลวงเจนแม่ แม่เลี้ยงของเราโตยเป็นกำลังใจให้พ่อน้อยมีไม่ใช่เนาะลูกหลาน หลานหลานลูกหลานพ่อนะอ่ะก็ก่อยซะหน่อย ไปก่อน ก็ก่อยซะหน่อย นี่เดี๋ยวน้องของเขาจะส ขอบ ลี คุณครับขอบคุณเจ้าอันนี้หมู่ที่2ตำบลบ้านหลวง ส่งเข้าประกวดนะครับโอ้พวงอะไรก็กันนะ วันนี้นักร้องหมู่ที่2มาแรงกันเนอะ มาเองนะเป็นใจเป็นหญิงเนาะ เจ้าเพราะว่าตัวใหญ่ซะหน่อย โอ้ตัวไปเองไม่คือตัวงาน น้ำใจนะเจ้า ก็ก่อยลูกเด้อ เจ้า ลูกได้ปะลูกได้ปะ ถ้ากีตาร์จะเป็นโต๊ดก็ก่อยซะหน่อย จบนี่ใส่สูงกันด้วยนี่มองกับขนาดเลยเป็น ก่อยๆนะเจ้า เจ้าก่อยแล้วเนาะ ผมมือจะนั่งนะเจ้าร บมือกับหมายเลข3ของเขาครับ ย่อยังงามเด้อขอคะแนนจากท่านคณะกร ได้ รม แน่ การ พบกับผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไป อันนี้ลูกหงยามาด้วย เจ้า อันนี้เป็นหมอหงยาม องเมียจำตองเนาะ นาง เจ้า สาวนิพาพรสุระแหงค เป็ รั น บ ตัวแทนของหมู่ที่4ตำบลขวงเปา ร่วมเปา เจ้า ครับส่งเข้าประกวดหัวหน้าฝ่ายการเพื่อนมาเป็นกำลังใจด้วยนะ เจ้าแล้ จาว ก ก็ โคซี่ควงเปาครับ เจ้าแล้วก็ตอนนี้กล่องเชียร์หมู่ที่4อยู่ตรงไหนก็เจ้าก องเชียร์มูซีควงเปาค เอ รั อบ นั่งให้เต้นแต่ มาแล้วเลนเจอร์นักร้องของเราหมายเลข4ครับ เจ้า แนะนำตัวให้กับท่านคณะกรรมการสักหน่อยครับ สวัสดีค่ะ ชื่อที่พรสุนแหงนะคะ เป็นตัวแทนของหมูซีตรงน้อยนะคะ ของพระหลวงสมเด็จนะเจ้า เจ้าวันนี้จะมาฮ้องเพลง เจ็บและหนอค่ะ เจ็บแล้วเนาะ เจ็บ เจ้า นะเจ็บ เจ็บซะหน่อย เก็บซะหน่อยก็ได้กับคุณยาได้ไหมพร้อมหรือยังครับ พร้อ พร้อ ม ม แล้วนะ แล้ เจ้าว เสียงปรบมือกับหมายเลข4นะครับ ตัวแทนจากหมู่ที่4เจ้าตำบลขวงเปา
มู่ที่ 4ตำบลโคงเป่าเนาะ เจ้าแต่ละที่สี่เจ้า เจ็บละเนาะนะครับกองเชียร์หมู่ที่ 4ตำบลโคงเป่ามาเล แล้วเจ้าย มาแล้ว ส่งกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดของเราครับเรียนเชิญเลยครับ มาแล้ว ผ่านไป สี่ ตอนนี้ หมายเลข 4 คนแล้วแหละเจ้า อ่า เกือบเกินกลางแล้วสำหรับ เกือบ แม่ เกินกลาง พี่น้องที่ยังชมยังเชียร์ก็ยังนั่งชมนั่งเชียร์กันอย่างหนาแน่นเลยนะเจ้ายังเหมือนลุกกันไปไหนเตื้อ แต่ลำไยกับหมอแม่เด้อพอลำไยลวกไปก่อนเนาะก่อนไปพอลำไยแต่ ยังแฟนหน่อยไปอีหลวงยังไงเหมือนจะอีกแบบ ปรบมือกับหมายเลข 4 ของเราเลยครับ ได้พักผ่อนด้านข้างเวทีครับ ผู้เข้าประกวดท่านต่อไปครับ มาจากหมู่ที่ 9ตำบลโขวงเป่าครับ เจ้าก องเชียร์หมู่เก้าอยู่ตังใด กองเชียร์หมูเก้าอยู่ทางไหนเจ้า อยู่ตังห นัก น้า ร้อ เว งมัน ที มีหลายคนเดียวนะ นักร้องห เดี๋ มู่ ยวขอ เก้า อนุญาตคือผู้เข้าประกวดหมายเลข 5 6 7 แล้วก็8นะเจ้ามารอหลังเวที เต กั รี น ยมความพร้อ เจ้าม ด้านหลังเวทีได้เลย หมู่เก้าโขวงเป่า หมู่เก้าคงเป่า อยู่ตังใด มา ครับ หรือยังเจ้า ประกาศ กำลัง รอบที่หนึ่ง มาแล้วเจ้าเพิ่นมาแล้ว โอ้ยนักร้องแงมพี่นักร้องยังแงมประเด็นนี้น่ะ เพิ่นมาประกวด ชุดสีแดงมาเรื่องนั่นแหละ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 5 ผู้เข้าประกวดห ห มาย มู่ เลข ที่9ตำบลคงเป่าส่งเข้าประกวดเจ้า งามเดิมวันนี้ชุดเหมือนยุงลายซะหน่อยนะแม่เด้อวันนี้จะห้องเพลงสั่งดีฮะอสบเขาด้วยนะ เอ้ยก่อนจะมานี่ประกวดลูกน้ำยุงลายแล้วนะ แม่นวันนี้อยากคำพ้องบทเพลงอย่างดีครับ ผู้นาค่ะเกเจ้า ปูนาขาเก แค่มันมาดี อันก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ ขอบคุ เจ๊ ณ แมนนะเจ้า ขอบคุณเจ๊แมน อัผ้าหมายผ้าไฟนะเจ้า เจ้า ค่ะไอ้ตาวเฮียเบิ้ม เจ้า แล้วก็ที่ลืมมาได้ก็คือพ่อหลวงหมู่เก้าพี่น้องชุมชนหมู่เก้าทุกคนนะเจ้า เจ้า มาห้องเพลงแล้วเนาะ ห้องกะ โอ้โหกันแต่ว่าขอบคุณก่อนดู แม่ ถ้ามือเพื่อห้องมาพูดไปกวดลูกน้ ประกวดกับลูกน้ำมือแหละ เจ้า วันนี้จะคำพ้องปู แล้ว นา ก็ ขา ที่ เก ลืมมาได้ก็แต่ ขอบคุณนะ ที่สหายนะเจ้า ที่เป็นแรงเชียร์แรงใจนะเจ้า สี่สหาย เดี๋ยวว่าสี่ยอดกุมารเจ้าหนอ มาจ้า เจ้า เจ้า หนอสี่สหาย สี่สหาย สี่ใบเถาค่ะ เจ้า เนาะ ที่สหายสุรา โอ้สี่สหาย แล้ว สุ ก็ รา แล้วก็วันนี้เขาจะห้องเมื่อไหร่กรรมการเข้าหลาประเด็นนี่แหละ จากห้องมาเดียวนี่แหละเจ้า ปูนาขาเก๋ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเจ้า เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับหมายเลข 5 ครับ จากหมู่เก้าตำบลคงเปาเจ้า
นี่มันดิ้นดี โอ้ แต่ โหนี่ วันพุกจะฮือใส่ทรายไปตัวเต้นไปตัวจีละถ้าจะม่วนเนาะเอารางวัลจากกองเชียร์เลยครั ขอบ งเชียร์จะมูเจ้านี่กับมาที่ขนาดเลยของเชียร์มูเก้าเจ้า เอาเชิญน้องหงลงไปทางลุ่มครับเชิญน้องหงลงทางลุ่ม ระวังลมล่องนะเจ้า ต้องจะอี้น้องหงลงทางลุ่มกองเชียร์โอ้เข้าคอน กองเชียร์เหมือนลูกเจ้า เอา เอาวงอะไรล้นคออย่างแล้ว แงมครับ ร้องหมูเก้าเจ้าก องเชียร์ก็โอ้โห ถ้าจะได้ฮุกฟังไปเจ้าเนอะรอที่ก่อนนะเจ้าถ้าจะได้ฮุกนะฟังเพิ่งเตียวไปเตือน แต่ในใบร้อยเนี่ยเอาคืนเนอะพุกเก้าเลยนะเป็นใส่ให้กลับมาได้เนาะ อาจจะเปลี่ยนแบงค์เป็นอย่างอื่นนะเนอะ แม่สี่สหายไปไหนยกมือสี่สหาย สี่สหายไม่ใช่สหาย เปิด ไปพวกก็อยู่ไปซื้อจิ้นปิ้งนะมาได้นะเนอะ มาได้ ก็มาขายนะมันพวกนะ กองเชียร์เพิ่นนาคือเวลาถึงตีสี่วันพุธท้องเต็มตีตัวอื่นมาถ้าแข่งเนาะใส่แหมหน่อยใส่แหมหน่อยพอ อันน้อยขัดใจขัดใจ ก็หลงใส่แหมมันล้นนี่นะใส่แหมลงใส่แหมใส่แหม ถ้าจะถ่ายรูปจะหันฟังเตียวไปเดินนะเจ้าได้ถ่ายรูปพร้อมเดียวเลยกัน รางวัลจากป้าจันดีเนาะขอบคุณพ่อหลวงนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เจ้าขอบคุณมสมอาจจะได้รูปร่วมกันเจิญเจ้า ผู้ช่วยของเขากลับมาแล้วก็ท่านรองกลับมาเนาะเอากำลังใจล้นหลามแล้วก็ยังมีเจ๊แหม่มของเราโดยที่จะมอบรางวัลพิเศษเพื่อกับ นักร้องหมู่ที่เก้าเจ้า แต่มันมีหนังละครนักร้องมาเลยนะพวงมาลัยบางเนาะนักร้องยิ้มไว้เนอะยิ้มไว้เอาเอ็ดดูมาแล้วยิ้มมาเด้อแล้วกับชุดนักร้องนี่พระเจ้าตาไหนนี่นะ เดี๋ยวขออนุญาต เจ้านะเจ้า นักร้องก่อน ต้องจ่ายชุดนักร้องนี่แหละอ๋อเจ๊แหม่มจะมอบรางวัลพิเศษให้กับนักร้องของ เป็น เรา รางวัลพิเศษเจ้า โอ้มันมีรางวัลพิเศษเด้อ เจ้า ตั้งนายให้เป็น ขออนุญาตช่วยอสมอสมนักร้องมาช่วยอสมกัน โอ้กลม โอ้เกิดค่ะ กลมขำที่ไหนนะ มาช่วย แล้วจะส่งไปอยู่เขมรนะพองมาขอบคุณครับเอากลมมาขำผู้รอดนี่วะโอ้ โอ้มาเป็นนักแข่งไม่นี่ได้ เอ็นดูนักหองเนาะครับ อันนี้คือพิธีกรเนาะขอบคุณเจ้านักเลยขอบคุณเจ๊แหม่มผ้าฝ้ายของเราแล้วก็ขอบคุณเจ๊อย่างก็ผู้เข้าประกวดของเราได้พักผ่อนกันค่อยๆเตียวเด้อมาจากอาหารเวทีตลาดเลยนะพร้อมกับผู้เข้าประกวดจากหมู่เก้าตำบลควงป้า ขอผู้ช่วยมาพวงมาลัยคือนักร้องหมู่ที่เก้าตัวเนี่ยเจ้า เอาตำรวจมาตำรวจคุ้มกัน ก็ก่อยข้างในนะเจ้าเดี๋ยวเกิดจะโคกันขามหูน่องเลยมั้ง ผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไป สุมากรรมการเดินมันอีทเลยต่อมาครับกรรมการครับต่อมาที่เขาบอกเป็นปากต่อตาอีเนาะวันนี้เขาอีทครับ อันนี้ปู กวดหมายเลข6มาแล้ว เจ้าเข้าประกวดหมายเลข6เจ้า มาจากชุมชนหมู่ที่4ตำบลบ้านหลวงแต่นามสกุลคุ้นๆแล้วมาเลยได้ หม นะ อก็ไปแล้วเนาะ แม่ อันนี้อสมก็ไปแล้ว อันนี้แม่หมอ แม่ครูก็มา แม่ครูเป็นแม่หมอ คุณศรีพันธ์ขัดจักรก็ครับ เจ้า ขัดติดจักรเนาะ จากหมู่ที่ เป็น 4 แม่ ตำ ห บ มอ ลบ้านหลวง วันนี้จะมาร้องเพลง ครับ น้ำตาสาววารี แนะนำตัวให้กับท่านคณะกรรมการสักหน่อยครับ สวัสดีเจ้าคณะกรรมการแล้วก็ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเจ้าสีพันธ์คัดติจากตัวแทนของหมู่สี่บ้านหลวงกรุงเล็บไม่กลางบ้านลุ่มเจ้า อันนี้ไม่กลางบ้านลุ่มเสียงเข้าประกวดไม่ไหนน่ะทีมงานไม่กลางบ้านลุ่ ที ม มงานหมู่สี่มีตำ คุณหมอ เ คุณหมอนี่ต้องเฮ้พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วเสียงปรบมือกับหมายเลข6ของเราเลยครั ตัวแท บ นจากหมู่ที่ 4ตำบลบ้านหลวงเจ้า
กินน้ำตาตอนหนุ่มบนไม่มาแค่เพียงพรรษาเหมือนดังที่ก่อนเขาจากไปแล้วกับผู้สาวสกลนครปล่อยให้แม่งามงอนนั่งสลอนอยู่หน้าต้นเทียนเขาพรรษาปีนี้มันเหงาเศร้าหรือดีเราเขาสุขีเราเสสุขีที่นุ่มสีเมืองยังเคยบอกว่าจะไม่หลอกให้น้องเคืองเห็นคนใส่เสื้อเหลืองนึกว่าพี่ไม่มีแม่ให้เงาหากมีวอนลูกพ่อยิ่งแปลงผู้ศักดิ์สิทธิ์จงช่วยแม่คืนนี้ให้หักตานี้มีแม่สมหวังอย่าได้ปาดินสาวลิงให้รักที่รังสัญญาแห่งความรักบนออกพรรษาจะมาให้มันสาวลิงวันนี้ต้องกินน้ำตาวันก่อนนี้กลับมาเช็ดน้ำตาน้องรักรอพี่ถึงวันจะผ่านเดือนจะเคลื่อนไปเป็นปีสาววารีคนนี้ยังรักพักพี่ตัวพี่เหมือนเดิม สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตาวนหนุ่มอุบลรีบกลับมาเช็ดน้ำตาน้องยังรอพี่ถึงวันจะผ่านเดือนจะเคลื่อนไปเป็นปีสาววารินคนนี้ยังรักพักดีตัวพี่เหมือนเดิม โอ้โห น้ำตาสาววารินครับ หมายเลข 6กำลังใจมาเลยกำลังใจมาเลย คุณหมอกลับมาแล้วมาให้กำลังใจก่อนต้นกับว่านามสกุลที่คุณคุ้นคันดีจังนี่นะ โอ้บรรดากันเป็นทีมคุณหมอเลยนะครับมาเป็นกำลังใจเนาะก่อยๆเนอะหลังวันบรรดาขนาดเลยนะครับผ่านไป6 หมายเลข6 หมายเลข เกินกลางป่ายแล้วนะเจ้า แม่เรือแฮมซีหมายเลขสุดท้าย เจ้า ขอบคุณกำลังใจจากชุมชนหมู่ที่ ที่สี่ 4ตำบลบ้านหลวงของเราตัวเองเนาะขอบคุณแม่หลวงด้วยเนอะ ขอบคุณทุกท่านเลยเจ้า กำลังใจนักขนาดนะครับ ขอบคุณเจ้านักเลยครับ เดี๋ยวเจอนักร้องของเราได้พักผ่อนด้านข้างเวที ขอบคุณ ขอบ เจ้า คุณครับลำดับต่อไปครับดีเจตองแต่ง เจ้าเป็นผู้เข้าประกวดตัวแทนจากหมู่ที่ 11 ตำบลขวงเป่าเจ้าก องเชียร์หมู่ที่ 11 อยู่ตังใดครับเฮ้ย โอ้นั่งแน่เลยหมู่ คุณจันทร์ผมรู้จักชื่อนี้เนาะคุณจันทร์เนี่ยนะคุณจันทร์ด 11 ด ว ว ง ง เด่ เด่ น นเจ้า เอาเพื่อมาเกมกันนะวันนี้นะ เขามาแรงเหมือนท่านแม่เช้ามาอยู่นี่นะ วัน ได้ นี้ อ มา ยู่ ร้องเพลงได้ เจ้า มาแล้วสาวงามของเราสวัสดีครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 7 หมายเลข ตัว 7 จากหมู่ 11 เจ้าเปิดแล้วเจ้า แนะนำตัวให้กับท่านคณะกรรมการสักหน่อยหนึ่งครับ เจ้าข้าเจ้าชื่อจันดวงเด่นนะเจ้าคนที่รู้จักดีกับเจ้าห้องแม่ตีนะเจ้า แม่แม่จันนี่ผมเคยได้ยินนะแม่จันด้วยนะ วันนี้จะขับร้องบทเพลงอย่างครับแม่สิงครับนี่ฟังแล้วกับเพลงพ่อ สาวบนรอรับเจ้า สาวอุบลรอรัก สาวอุบลแล้วจอมันมีนี่ด้วยไหมเนอะพอดเลยแล้วที่มันเลื่อนมาดิเนอะ ตอนนี้พร้อมแล้วเนอะ
พร้อมแล้วเลยเจ้า ปรบมือกับหมายเลข 7 ของเราเลยครับ เสียงพวงสัญญาที่ดังแววมาจากสาวถึงคนที่ลืมความหลังสักลำน้ำมูลหาบ่จริงทิ้งสาวให้ว้าวุ่นน้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุนก็เหมือนสัญญาเมื่อคราก่อนนั้นสัญญาฟังบุญดูดอกพูดบานเรื่องตะการสายผ่านไม่อุ่นไหลไหลผ่านสวรรค์รอยร่องเรือสุกเหลือสัญญาหักมันบ่นึกว่าจะแปรพันที่แล้วสวรรค์แห่งลำน้ำมูล ทั้งบ่อจริงบ่ทิ้งลืมง่ายน้ำใจแต่น้ำใจพักคุณที่ดอกอ้อใจพ่อคุณเรียนมนต์ล้วงดอกลาวลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแววดังสะกิดเตือนใจ รักใครที่คงจำได้สักหน้าดาวสาวสู่ทนร้อนฝนรอคอยข่าวฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้วนอ ทั้งบ่อจริงบ่จริงลืมง่ายน้ำไปแต่น้ำใจหักคุณที่ละน้อใจพ่อคุณเรียนมนต์ล้วงดอกดาวลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแววดังสะกิดเตือนใจ รักใครที่คงจำได้สมุนหน้าหนาวสาวสู่ทนร้อนฝนรอคอยข่าวฝนลาเริ่มแล้วลงหนาวพี่คงลืมสาวบนแล้วนอน สาวงามจากหมู่11ตำบลควงเป่า จ้างฟ้อนก็เป็นแล้ว นักร้องก็เป็นแล้ว เบาหวานกับเป็นหรือยังแม่เบาหวานนะ ก็เป็น ต้องเป็นหมดกุยา เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แม่โอ้โหสุดๆตั้งแต่ครับรางวัลด้านหน้าเวทีแล้วแม่ระวังเกินขับผู้รอบยังหมายเลขสักก็ เซลพอดีแท้ ได้ เล เลยได้ ย เลยเจ้าได้เลย รับรางวัลจากด้านหน้าเวทีป้นหลวงผู้ช่วยเนาะ จ้ะ แล้วก็มีแม่บ้านของเราโอ้โหป้นหลวงมาแล้ว ก็หลวงมาแล้ว สอน เจ้า ทอมาแล้วนะครับ สอนทอกันมากันนักตะมูสิบเอ็ดเลยนะ กำลั เจ้าง ใจบนนักแต่นะครับเยี่ยมมากเลย ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับนักร้องของเราผ่านไป8 8 ท่านแล้ว แม่ครับจิตใจ
7 ท่าน เบอ เนาะ ร์7เหลือ1 2เจ้า ท่าน3 หมายเลขสุดท้ายนะครับ ซึ่งเราจะต่อด้วยคู่ต่อไปเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง รอสักกำหนึ่งเจ้า ตอนนี้ลำไยก็ยังบอกขึ้นกันนะ ยัง แอน จับพอดีเจ้าฟังอันดีกับไปพอลำไยเดิม พอลำไยอบแห้งนี่ก่อนแต่เดี๋ยวก็ไปพอลำไยแต่ เจ้า ขอบคุณปสทขอบคุณจันนักเลยครับมาเป็นกำลังใจให้กันเอ้ย โอ้มาแบบบักขาดสาย ปาคาดสาย อ่า ตึงวันนี้เก็บกากาดน้อง40-50เอาแม่วันนี้ห้องเพลงม่วน วันนี้ห้องเพลงม่วนเจ้า ก็ไปซ้อมที่ไหนตังใดไป เลี้ยงหลานไปตัวห้องไปตัว หลานกันดีเลี้ยงเพลง เพ กัน ลง ดี กั ห้ น อง ดีห้องเจ้า เก่งขนาดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นรางวัลกันดู เพราะว่าทุกหมายเลขนั้นห้องม่วนหมดเลย จ้ะ เดี๋ยวเรามาดูการตัดสินของท่านคณะกรรมการปรบมือให้กับหมายเลข 7 ของเราครั เจ้าตัว บ แทนชุมชนหมู่11ตำบลกง โคง เปล่า เปาอ๋อเดี๋ยวพักผ่อนด้านข้างเวทีนะครับ เจ้า เอาสตังค์ใส่ถุงเซลล์ไว้ดีๆนะเบนเนอร์ พบกับผู้เข้าประกวดนะเจ้าท่านต่อไปเป็นตัวแทนจากหมู่ที่ 2ตำบลดอย ดอย แก้ แก้ วเจ้าว ขอเสียงหมู่สองดอยแก้วด้วยเหรอ สวัสดีค่ะ เสียงเบาขั้นหลับมาแล้วกัน พบกับแน่ผู้เข้าประกวดหมายเลข มาแล้ว 8นะเจ้านางสาวเปมิกายศถาบี จะมาในบทเพลง หนาวแสงนีออน หนาวแสงนีออนหนาวอีกแต่เนาะ หนาว ไอ้อย่ามาอวมแท้อวมว่า มั วัน น นี้ หนาวมันต้องเปิดแอร์ค่ะ หนาวมันต้องเปิดแอร์ หนาวต้องเปิดแอร์ ถูกต้องแล้วจะได้ผ่อนคลายสำหรับนักร้องของเราพร้อมหรือยังครับ พร้อมค่ะ เอาเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับตัวแทนหมู่ที่2ดอย ตำบ แก้ ลดอ วย แก้ เจ้า วครับ ห้องได้ช่วยกันห้องหน้าเพลง
ของได้ของใจกันนะคะเพลงเนี้ย อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายทางกองไฟยังมีไออุ่นปราศจากหน้ายังหอมละมุนหุ่นดอกราตรีลอยลงทางทางอยู่เมืองหลวงยามเหงาทนหนาวโดยเดียวดายตากแสงไฟนีออนก็ไม่สาดังเศษดาวลอยฟ้ากว้างเป็นมีเส้นทางจะเป็นอย่างไรหลับตาพันถึงขับบ้านเรายังเห็นยอดเขาในแสงเดือนหนาวที่มียามเดือนผ่านอีก1 เดือนแล้วในเมืองไทย เฝ้าฝันถึงวันได้ดีมีงานที่ตามวาดหวังไว้คือวันหนึ่งที่หัวใจจะหอบกลับไปสู่แผ่นดินคือวันหนึ่งที่หัวใจจะหอบกลับไปสู่แผ่นดิน ขอบคุณค่ะ สาวงามจากหมู่ที่ 2 ตำบลดอยแก้วเสียงปรบมือเลยครับ รับรางวัลดันเอาก ที อง ม เชี งาย นหมู่ ร์ สองนี่ไหนเจ้า อันนี้บนแจ้งมาหุ่นเนาะ รับรางวัลด้านหน้าเวทีได้เลยครับ รับกำลังใจ โอ้ล้นหลามเลยนะครับสำหรับหมู่ที่ 2 ตำบลดอยแก้วมาแล้วนะครับทุกท่านในค่ำคืนนี้เขาหันถึงความสามัคคี จ้า เขาหันถึงความม่วนเนาะแล้วก็ความฮักกันของคนในชุมชนของเรานะครั เจ้า บ ความมักสร้างสามัคคีเนาะ แม่ ที่ส่งให้กันในเจ้าส่งกำลังใจให้กันสำหรับบนเวทีแห่งนี้ ถ้าเป็นกรรมการที่เขาเครียดนะ เครียดเหมือนกัน เค เจ้า รียดเพราะว่าแต่ละหมายเลขนี่สู สู่ สี สี แน่ครับเรื่องแฮมสองหมายเลข เริ่มส่งหมายเลขสุดท้าย สองหมาย เจ้า เลขสุดท้ายพบกำลังจับพอดี เนาะ เพราะว่าลำไยกำลังคืนแต่ไปมาได้ละนี่หยัง จิมจี้จิมจีไม่ฮะถ้าไปนี่นะไหลจนไหลละ คนมีแสบเนี่ย แต่ แม่ ไปเตะ ประ ที่ เดี๋ยว ห นี่ น้า นะคนมีแสบตั้งแต่นั่งอยู่ที่นี่ละเด้อเราอยู่แต่กับนี่ละ รุ่นนี้ถ้าบูนไปนะ รับรอง เป็นลม เป็นลม1669 มาทันที รถหงยามาเอาเป็นลำไยอบแห้งเดินไทยหุ้มกัน ไท นะ ย ค โอ รับ คำเจ้า ภาพประวัติศาสตร์ดิจิต้องแต่งขยับไปน่าฮักขนาดมีรางวัลแหมปรบมือเป็นกำลังใจให้กับหมายเลข 8 ของเราเลยครับ คุณเปรมนิกายศถามีจากชุมชนหมู่ที่ 2 ตำบลดอยแก้วนะครับลำดับต่อไปครับเราจะไปกันที่หมู่ 5 ตำบลโข่งเป่าครับ เจ้าตัวแทนจากหมู่ที่ 5 ตำบลควงเป่านะเจ้านางจินตนานินเกษร ขอเสียงกองเชียร์หน่อยเร็ว จะมาร้องเพลงสาวบางกรวย โอ้มาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า งามขนาดเลยครับ แนะนำตัวให้กับท่านคณะกรรมการสักหน่อยหนึ่งครับ สวัสดีเจ้าเจ้านางจินตนานินเกษรมาจากตัวแทนหมู่ห้านะเจ้าหมู่ห้าของเบาเจ้า ครับผมวันนี้จะมาขับห้องบทเพลงกันอย่างครับ สาวบางกลวยค่ะ สาวบางกรวย ได้ข่าวว่าตื่นเต้นหายใจเข้าลึกๆไหมหายใจเข้าลึกๆปะถ้าถอนเนอะถอนออกถอนออกพร้อมหรือยัง เว ค ลา รับ ก็ซ้อมหนังก็ถีบจับไปตัวร้องเพลงไปตัว อ๋อก็จะยีบผ้าไปตัวเนาะ อืม โอ้เปิดกระดองเป็นมั่วเป็นจังหวะนะไหมเนาะ เจ้า พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังเจ้า เพื่อแม่ได้ผ่อนคลายพร้อมแล้วเนาะ เจ้า เสียงปรบมือกับหมายเลข 9เลยครับ ตัวแทนจากหมู่ที่ 5 เจ้า ตำบลขวงเป่าครับ
เพิ่นหยีบผ้าเราของเพลงม่วนมันจะไปหยีบผ้ากับนี้หรอ ดีเจต้นไปเย็บได้ไหมเย็บให้น้องฟรี เอ้ยยอ ย่อ แม่สัญญากันเอาไปเนาะ สัญญา สัญญาโอ้สัญญาเนาะเพิ่นจะหยีบผ้าเขาฟรีหยิบสัมโหเนอะ จ้ะ รางวัลด้านหน้าเวทีมาเลยครับกำลังใจมอบให้กับ หมู่ที่ห้า หมู่ที่5ตำบลควงเปา พ่อหลวงลูกแล้ว มาแล้ว นำทีมโดยพ่อหลวงเนี่ยเจ้า จะมีแต่ละคนมอบรางวัลนะข้าหลอกก่อนแล้วกันบอก มาครับชุมชนหมู่ที่5ตำบลควงเป้าพ่อหลวงพ่อหลวงขึ้นมาได้เลย เชิญเลยครับเชิญเลยครับพ่อหลวงแม่หลวงเชิญได้เลยครับ รางวัลบนเวทีนะครับ แล้วก็ทีมแม่บ้านของเราเนาะสอทอของเราตัวนะครับ เป็นกำลังใจให้กับนักร้อง เจ้า อันนี้ขึ้นปีแรกเหรอครับ ปีแรกเจ้า อ๋อ เด็กขนาดนั้นแล้วธรรมดาเนอะ วันธรรมดา ธรรมดาเจ้า วันพรุ่งนี้ผ้ามาหยิบแล้วพรุ่งนี้เขามาหยิบผ้าละ เจ้า เพราะว่าเต้าที่พอรางวัลแล้วมาหยิบผ้าละพรุ่งนี้ต้องพร ผูกลาบลาบลูกเจ้าหน่อย พรุ่งลาบเนาะ ลาบ ขอบคุณร้องตัวเองครับโอ้ ขอบคุณเจ้าขอบคุณ เป็นกำลังใจให้กับตัวเองครับเพิ่นอันนี้กรรมการแฮมโคนด้วยนะเพิ่นมาอะไรก็คอมเมนต์ ผู้สนา เพิ่นมาคอมเมนต์ให้ฟังด้านหน้าเวทีเลยขอบคุณรองครับ ขอบคุณป้องกำนันครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับ ขอบคุณป้องกำนัน ป้องกำนันตะบนคงเปาเพิ่นมาเชียร์ เจ้า เป็นกำลังใจให้เลยโอ้ ขอบ สุดๆ คุ ไป ณ เลย เจ้าคุณพ่อกำนันเจ้า และยังดูแลงานในวันนี้ แล้วก็แม่เลี้ยงของเรามีรางวัลมอบให้โดย แม่เลี้ยง ขอบคุณ แม่ เจ๊แหม่มครับร้านผ้าฝ้ายจอมตองของเรานะครับขอบคุณ ขอบ จัด คุณ มา นั ก ก เลย นัก ครับ เจ้าขอบคุณแม่เลี้ยงแม่มเจ้า วันหูมาท่านยิ้มก็ได้ไม่ได้ผ้านะ ไปลืม พั นะ กผ่อนจะแย้งหวาน เป็น ไป ยังความถึงนอนลูกนอน ขอบคุณจัดนักเลยครั เจ้า บ ขอบคุณนักนักเจ้า นักร้องคนต่อไปดีเจต้องแต่ง บ่เคยหันสกรรมเด้อ บอกเคยมา ให้นาปีแรกอย่างนี้ น่าจะบอกเคยขึ้นสักกำได้ไหม ให้ นักร้ ที่ อง จะ เนี่ จั ย บสลักได้ ดังหลังอยู่ดอยแก้ว แน่ หมู่หนึ่งดอย หมู แก้ นึ่ง ว โดยแก้วเจ้าตัวแทนหมูนึ่งโดยแก้ว ชื่อสัตว์นะแม่วันโลบดิกะเคยขึ้นหรือยังนะ ปักชื่อบ่เคยได้ยินแต่ให้จงเบอร์ได้นะปี มาแล้ว นี้ พี่ นะ มาแล้วขอเสียงปรบมือกับหมายเลข10นะครับ เจ้าแม่วันลบเพื่อนปัญโยตัวแทนเจ้าคนที่หนึ่งตะบนเลยแก้ว อยู่บนเวทีนี่มา10 ปีป่า จบเบอร์ได้กันแล้วปีนี้ แม่มาได้เนี่ย ก็เคก็แม่ เบอร์อยู่หมู่นึง โอ้ เขาว่าถ้ากับแม่ประกวดจะให้ดูแล้วเด้อบูหนึ่งนี่นะ แม่จะได้โยกบ้าต่อ แต่แม่แบบเอ้ย เออ แม่ไปอยู่หมู่อื่นได้เลย เออเอ็นดู ก็หลวงว่า จับมือกับมือเย็นซะหน่อยนะ ก็หลวงว่าแม่กู้ปีมาเป็นหยัง อ่า แม่จนแกวกกันเตียวขึ้นเวทีเหมือนลูก ประเด็นตั้งไหนกี่ขวบอ่ะ ฮะ ประเด็นกี่ขวบครับ อายุเท่าไหร่ก็เจ้า นี่ตั้งไหน 65ขวบจ้า อ๋อ15บ่ได้ 65 โอนเอาแม่5 ปีไม่จะได้700แค่5 ปีไม่จะได้700แล้ววันนี้จะคำฮ้องบทเพลงกัน น้อง นะค เรีย รั น บ อย่างก็เจ้าวันเนี่ย อ่านเขียนฝันไว้ข้างฝา อ๋อ เอา ติดปฏิอันข้าง ต้น ฝา บนเลยเนาะ ต้นบนเลยฝันก็จะไว้สองตัวบน2 ตัวรูปไม่เหรอจะเอาไว้ว่าตอนนี้พร้อมแล้วเสียงประมือกับนักฮ้องของเราเลยครับ เจ้า แม่จะไปไหนไม่ยืนนี่จะเกิดเด้อ
อยส่งคืน เขียนคำตามท้อไว้เตือนใจฝันสายถึงความมุ่งมั่นจากแม่นั้นคงมีมากพอลูกแม่ยังสู้ไหวแม้เมืองไกลที่ได้ต่อความฝันที่เราเฝ้ารอลูกขอทยอยส่งคืน ปรบมือกับหมายเลข10นะครับตะกี้ว่าอีแม่ให้ได้อยู่แต่ได้กับแม่ได้ปีหน้ากับแม่แห่ม่วน น่าจะเห็นเนาะ แม่ทับรางวัลด้านหน้าเวทีเลย ได้แน่วันที่ 16 เนี่ย ได้วันที่ เขียนไว้ข้างฝาแล้วเรียบร้อย โอ้กำลังใจบรรดากันคุณตำรวจกลับมาป้าหลวงกลับมาโอ้ มากันหลายท่านเลยนะ ป้า จ๊ะ หลวงผู้ช่วยป้ากำนัน ป้ากำนันกับมาให้กำลังใจกันเนาะ แม่ นะจ๊ะจากทีมงานชุมชนหมู่ที่1ตำบลดอยแก้วจ้า โอ้ขอบคุณจันนักเลยครับ สามารถขึ้นมาหานักร้องของเราได้เด้อ เดี๋ยวก็อยากได้รูปเด็กอะจ้าจ้าป้าหลวงได้รูปก่อนนะจ๊ะฟังไปเด้อ อันนี้เขาจะถ่ายรูป ก่อนนะจ๊ะ ถ่ายรูปหมู่ได้เลยครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์ เจ้า ของหมู่หนึ่งตำบลดอยแก้วของเราสุดๆเลยครับอ่ะก็เดี๋ยวเขาเป็นหลังถ่ายรูปกับนักร้องกำเนาะ เจ้า ถ่ายรูปหมู่ด้วยกันครับ คนแต่ละเต็มที่ตอนนี้กรรมการก็กำลังรวบรวมคะแนนอยู่จ้า คือเวลาหมายเลข1ถ่ายรูปได้ชั่วโมงป่ายเดี๋ยวรอกรรมการลงคะแนนกันขอบคุณเจ๊แมนโอ้ก็ก้อยจะไปวอร์มนะก็ก้อยเด้อ ขอบคุณค่ะ ครับ ก็ก่อยนะเจ้าก็ เป็น ก่อก ำ ย ลังใจด้วยกันเนาะวันนี้อันนี้เป็นหุ่นยังหอมปิ่ง เพิ่นม่วน บนแต้บนว่าขอบคุณครับขอบคุณเจ๊แมมของเราขอบคุณแม่สอนทอของเราด้วยนะครับ เจ้า ถ่ายรูปใจกันก่อนเนาะ ยี่ เอามินิฮัทหน่อยครับมินิฮัท 1 2 3 ในวันลบมินิฮัทเนี่ย นี่ฮัท ไอ้อีเนี่ยมินิฮัทอีเหมือนแม่ยี่ขนมเส้นนะเอาขึ้นมาหน่อยกำก่อน เอาน้ำหอมขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน ตื่นเต้นก่อนครับ ตื่นเต้นเหมือนกัน แล้วท่านผู้ชมมีเพลง เป๊ะ ตื่นเต้นก่อนครับตื่นเต้นเนาะ ตื่นเต้นอยู่หน่อย ปีหน้าปีในปีสุดท้ายแม่กลับมาแม่70แม่กลับมาได้ ยังที่บอกขึ้นขั้นใดกับลูกวันใดก่อน แม่ เนาะ คือคะแนนมาลูกแม่ ก็ยังเนาะมีแค่นั้นเตือน เต้ามาตุยด้วยกัน ได้ เจ้า เอาถ้าของหมูนึ่งจะไม่เท้ามาตัวปีหน้าจะไม่เท้ามาละเนาะ เจ้า ดู กับอาที่เพื่อนใหม่แก้ปีใหม่ก็ยังลูกกันนะ โอ้ มันก็จ่ายของมันกันได้ มันยังมีคนเดียวนะ มันมีคนเดียวเดียวเนาะแก้เป็นเวทีเนาะ มีกู้เดียว มีกูก็รู้จักเนาะ ปีได้เดือนได้กับกู้นี้ เอ็นดูมันมีคนเดียว เอ็มมันเนาะ ก็บอกเอ๊ะปีหน้านี่ก็ว่าขอจงเบอร์กันใหม่เนาะ ปีหน้าจะเอาสักล้อปีหน้าจะเอาสักล้อ เอาหนึ่งก่อนแม่ปีหน้ามาก่อน ปีหน้าต้องจะฮึบแบง กระล่ำมาแม่เหมือนกันเนาะ กันล่างมาแหม่อยู่กัน กระล่ำมาลูกนะเจ้า ลงเอ็มแล้วปีแรก ปีหน้าก็หลวง จะลง โอ้ ลงกันเลยกัน ก็หลวงจะลง เจ้า แล้วก็แดนเซอร์กับเป็นแม่สอทอเฮียเขามีแดนเซอร์จนอัน ปี นี้ หน้า เป็นแดนเซอร์ เขาแข่งร้องเพลงตัวมีแดนเซอร์ตัวได้อีก แน่ แบบ แน่โอเค โอเคอันนี้พอของการศึกษาว่าโอเค ปีหน้าเราเปลี่ยนบรรยากาศเนาะตึกอันแรกกับห้องเนี่ยคนแดนเซอร์3-4 คนเนี่ยจะม่วนหน่อยแต่ แน่ เจ้า ครับนักร้องคนนี้เขาบอกให้ลงแล้วบอก ลงก็บอก ลงโดนนี่หรอแม่ ได้กระปูสัตว์ที่นี่เนาะ
เขาจะเจอนักร้องตึงหมดซาว2 ท่านบนเวทีแล้วนะ เจ้า เนาะ เดี๋ยวไม่เราไปกินน้ำพักผ่อนก็เดี๋ยวก็คืน ก่อนน้องใส่น้ำมันเครื่องให้ครับถึงอะไรเนาะขอบคุณ ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า พักผ่อนกันพักผ่อนด้านข้างเวทีนะไปเด้อประชาสัมพันธ์นะครับแกเดียวถ้านักร้องประจายขึ้นมาเขาจะตรวจสอบกระเป๋าว่าในกระเป๋ามีแว่นตาก็ อยู่ที่นักร้องประจายแน่นอนนะครับ ตอนนี้รอท่านคณะกรรมการได้รวบรวมคะแนนสักครู่หนึ่งครับ เจ้า เราจะประกาศผลประเภทชายก่อน แล้วก็ต่อด้วยประเภท หญิงเจ้า แต่ว่าบนเวทีเขากุ้มก่อนสาว2 คน นั่นไอ้กุ้มอยู่ ได้เนาะ เจ้า ยาวไปเลยครับกุ้มอยู่ครับเดี๋ยวจะเรียนเชิญท่านคณะกรรมการ ท่านคณะกรรมการนะเจ้า วันนี้ท่านคณะกรรมการมาเครียดแน่นอน เพ ท่าน ราะว่า คณะกรรมการคอมเมนต์พิจารณ์ในเจ้าการฮ้องเนาะ เรียนเชิญประธานกรรมการตัดสินได้คอมเมนต์เป็นท่านแรกเรียนเชิญครับ เจ้า ก็เรียนคณะกรรมการผู้จัดงานนะครับแล้วก็พิธีกรแล้วก็พ่อแม่พี่น้องอำเภอจอมทองนะที่มาร่วมให้กำลังใจนะครับในแต่ละหมู่บ้านในแต่ละตำบลนะครับสำหรับผมนะฮะก็จะมาขอให้ข้อเสนอแนะนะครับเรื่องคอมเมนต์เนี่ยนะในข้อเสนอแนะในบางจุดนะจะไม่กล้าพูดมากเท่าไหร่นะเพราะว่าแต่ละท่านนี้ก็มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับในการที่จะมาร้องเพลงในจุดนี้นะครับถ้ายึดตามเกณฑ์ก็มีความยากง่ายนะครับเนื้อร้องทำนองจังหวะอักขระแล้วก็ลีลานะครับก็จะคอมเมนต์ภาพรวมนะครับว่าทุกท่านนี้ระดับแรกเลยเสียงดีมากนะครับคำร้องทำนองนี้ไปนะครับจะมีบางทีตกใจมั่งในเรื่องของตอนขึ้นนะครับตอนที่ขึ้นสำคัญที่สุดบางทีเราขึ้นแปลงพอขึ้นแปลงแล้วทำให้พอเพียงแล้วมันโดนตัดคะแนนนะครับแต่พอขึ้นได้ตั้งหลักได้นี้มาดีเลยนะมาดีเลยนะเกือบทุกท่านเลยนะครับนะแต่ก็มีบางท่านที่ช่วงแรกมาดีหมดเลยครับมาดีเยี่ยมพอเข้าอินโทรท่อนกลางกลับไปท่อนสุดท้ายลงทะเล เสียดายมากนะครับเสียดายมากอาจจะผิดนิดเดียวพอนิดเดียวพอจังหวะมันไปแล้วนะครับมันก็ต้องตัดสินนะทำยังไงได้เป็นคณะกรรมการนี้ก็ต้องเหนื่อยนะครับเพื่อมาจับผิด คณะกรรมการมีหน้าที่จับผิดนะครับไม่ใช่มีหน้าที่มาติชมก็ติชมธรรมชาติแต่ว่าต้องหาผู้ที่ผิดน้อยที่สุดเป็นผู้ชนะนะครับก็ขออวยพรให้กับทุกท่านที่มาเข้าร่วมประกวดทั้งชายและหญิงนะครับขอให้มีความสุขกันแล้วกันนะครับแต่ทุกคนนั้นเก่งทุกคนเลยนะครับผมขอบคุณมากครับเสียงปรบมือกับประธานกรรมการตัดสินครับท่านเป็นคณะกรรมการตัดสินดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับท่านต่อไปเรียนเชิญคุณครูณัฐพัฒน์ใจมั่นครับครับก็สวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในงานการแข่งขันประกวดในครั้งนี้นะครับวันนี้ดุเดือดกว่าเมื่อวานนะครับต้องตรงนี้ก่อนเมื่อวานนี้มาตัดสินน้องๆเยาวชนของเราเก่งมากๆมาเจอวันนี้เราเจอเยาวชนรุ่นใหญ่นะฮะเป็นรุ่นสวนะครับวันนี้ความเขาเรียกอะไรเขาเรียกความเข้มข้นจะค่อนข้างสูงนะครับที่พี่ผสมมาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผสมเยอะหรือผสมน้อยนะครับอยู่บนเวทีแต่ภาพรวมแล้วนะครับทุกท่านมีประสบการณ์นะครับทุกท่านมีประสบการณ์ทุกท่านร้องได้ค่อนข้างดีนะครับก็จะมีในส่วนของอย่างที่ครูเพลงพูดไว้นะครับก็เราจะมองในภาพรวมนะครับการเอาร้องเพลงเราจะมองในภาพรวมขึ้นลงการอาชีพจำลองครับเจ้าต่อไปก็เรียนเชิญคุณครูนวปัตรชัยชนะในเจ้าจากโรงเรียนสีจำปองเจ้าใช่ครับครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับอำเภอจอมทองนะครับเรียนท่านนายกจากคำหวานแดงนะครับแล้วก็กองเชียร์ทุกท่านนะครับที่มาร่วมนะครับ
สังเกตนะครับนะดูการประกวดในวันนี้นะครับก่อนอื่นต้องบอกว่านะครับวันนี้นะครับเหลียวหลังมาได้เลยนะครับเพราะว่าตั้งหลังมีก็กองเชียร์นะครับเป็นที่คนกิงลูกนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าอย่างที่ประธานบัดกล่าวไปนะครับนะว่าการตัดสินในวันนี้นะครับก็มองภาพรวมนะครับคืนลงนะครับสะดุดหน่อยนะสะดุดเพลงวัตใดสะดุดเวทีกรรมการก็ลุ้นไปตัวเองนะครับซึ่งในฐานะวันนี้นะครับทุกท่านที่ขึ้นบนเวทีนะครับก็ผมเป็นครูมาตัดสินเนาะคนที่ขึ้นเนี่ยอายุนักละผมนะครับแล้วก็สังเกตเห็นน้องๆนะครับอย่างน้อยวันนี้คนที่ขึ้นบนเวทีก็เป็นแบบอย่างนะครับเพื่อกับน้องๆและกับเยาวชนที่จะสืบสานอนุรักษ์เพลงไทยลูกทุ่งต่อไปนะครับในวันนี้ก็ขอทุกท่านนะครับมีความสุขแล้วก็รอลุ้นผลประกาศผลไปด้วยกันนะครับขอบคุณครับขอบพระคุณคุณครูนวปรัชชัยชนะจากโรงเรียน4 จอมตองครับปรบมือกับท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านเลยครับการปฏิบัติหน้าที่ของท่านคณะกรรมการการตัดสินทุกอย่างถือเป็นที่สิ้นสุดที่เวทีแห่งนี้ไผ่ว่าสิ้นสุดจะเหมาอีเกโต้แห่งคืนเพื่อหยอกกันไปข้างมันพี่น้อง ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับที่เราจะเรียนเชิญผู้เข้าประกวด22 ท่านบนเวทีอันทรงเกียรติของเราครับเจ้าเรียนเชิญถึงนักร้องชายแล้วก็นักร้องหญิงนะเจ้าขึ้นมารอฟังผลการตัดสินบนเวทีเจ้าเรียนเชิญทุกท่านเจ้าเรียนเชิญครับซึ่งผลการตัดสินของนักร้องชายอยู่ในมือพิธีกรเรียบร้อยแล้วเจ้าท่านใดจะได้รับรางวัลอย่างนี้กันและระหว่างช่วงนี้กำลังรวมคะแนนสักคำหนึ่งนะเจ้าเอาจะขอเรียนเชิญนักร้องชายที่ชนะเลิศในปีที่แล้วนะเจ้าไอมิตรแสงสีมาฮ้องเพลงแถม1 เพลงเจ้า1 บทเพลงท่านคณะกรรมการมาบอกว่าเดี๋ยวนี้ได้ครับเดี๋ยวคือนักร้องของเราได้เตรียมตัวด้านข้างเวทีเนาะขอเรียนเชิญป้อมมิตรครับได้ขับฮ้องบทเพลงแถม1 บทเพลงครับครับก็ขอขั้นบรรยากาศนะครับมาฟังสักเพลงนะครับมาฟังเพลงเว่ยๆนะครับแดนเซอร์มาเลยครับแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีมาเลยครับทุกชุมชนเลยครับเรียนเชิญแดนเซอร์ครับลืมอายแล้วกาลืมหนุ่มบ้านนาเมืองสันกำแพงน้องลืมพาพระต้มแกงลืมสันกำแพงดินแดนล้านนาเกยอุบานจับใจน้องอู้จะได้ก่อนอยู่บ้านนาน้องลืมแล้วข้าสัญญาบ่ส่งข่าวมาเมืองสันสักกรรมน้องเคยบอกฮักฝากใจที่เฮือนเทียงใหม่อายยังจดจำอายยังบอกเคยลืมกันอายยังจดจำที่บ้านเขาแก่ลืมอายแล้วกาโปรดจงปิดมาเมืองสันกำแพงน้องอย่าได้คิดระแวงหนุ่มสันกำแพงดันยังเฝ้ารอสันกำแพงดินแดนล้านนาเกยอุวานจับใจน้องอู้จะได้ก่อนอยู่บ้านนาน้องลืมแล้วข้าสัญญาบ่ส่งข่าวมาเมืองสันสักกรรมน้องเคยบอกฮักฝากใจที่เมืองเทียงใหม่อายยังจดจำอายยังบ่เคยลืมกันอายยังจดจำที่ลานข้าวแก่ลืมอายแล้วกาโปรดจงพลิกมาเมืองสันกำแพงน้องอย่าได้คิดระแวงหนุ่มสันกำแพงนั้นยังเฝ้ารอ
เดี๋ยวต่อด้วยนักร้องหญิงแฮมนึ่งบทเพลงนะครับ ฟังน้องยิ้มหวานแฮมนึ่งบทเพลงนะครับไหวไหมครับท่านผู้ชมไหวไหมไหวบอกไหวก็ต้องไหวแล้วอยู่ด้วยกันนี่ก่อนนะแฮมนึ่งบทเพลงเสียงปรบมือกับน้องยิ้มหวานเลยครั พบกัน บ รอบที่2นะเจ้าน้องยิ้มจะเอาเพลงจะเลือกใครดีนะเจ้าขอเชิญพ่อแม่มาทุกท่านนะเจ้าเชิญมาสนุกแต่กัดตั้งหน้าเวทีได้เลยนะเจ้าเชิญมาร่วมแต่กัดตั้งหน้าเวทีได้เลยนะเจ้าสำหรับท่านใดที่อยากจะสนุกสนานด้วยกันนะเจ้าเอามาโพสมารำสนุกด้วยกันตั้งหน้าเวทีได้เลยนะเจ้ามีแฟนเป็นพ่อหลวงตั้งแต่เป็นปันมีแฟนเป็นกำนันจ้างมีเมียน้อยมีแฟนโอ้บ้าท้องจังจากเราถ้อยมีแฟนเป็นน้อยกลัวใจย่อยเหลือนานสอสอนั่นเล่าเมื่อนานท่านเจ้าจะไปคืนจานนานเนาะเจ้าด้านนานจนปอเข้าสารออกหาส่วนบุญมีแฟนเป็นครูชอบอุลังการมีแฟนทหารชอบบุกชอบบุญแฟนตำรวจมีดาวสาวน้อยสาวรุ่นวุ่นวายไล่ปากันจีจะได้มีแฟนเป็นหมอก็ไว้ใจพิษกันเมื่อใดตัวอายมีผ่ามีแฟนปอกขาอูกาเรื่องทำให้ปวดหัวเบาไว้ลาใครแล้วน้องนึกว่าจะดีมีแฟนนักคองตัวน้องมาคือพิษเหลือแสนแต่งตัวดีบ่มีเงินสักแถบจะบ้ากินแกบก็ย้อนคำว่าแฟนนายเฮยหวังมีเงินทองเป็นแฟนนักของต้องหวงยังจักจังจะเป็นสะพ้ายนายกมันก็ไกลความจริงตัวแม่หญิงมวงปานอันจะหาได้ดีนะเจ้าพี่จันถึงวันเกิดแล้วเกิดเล่าแห่งคำคนอกคนอักดังกันแล้วฝันหันสะดุ้งตื่นตึงวันมันจะเคินจะแก่หากถ้าจะแย่เป็นสาวแก่เต้าตาย อันใดก็ได้บ่เป็นใจสักอย่างแฟนให้ได้แล้วละที่จะนิสัยปวดหัวบ่ไหวลาไกลแล้วน้องเมื่อใจรอบนี้ก็ได้มาเพลงเดียวนะจ๊ะจะเป็นสะพ้ายนายกมันก็ได้ความจริงตัวแม่หญิงมวงปานอันจะหาได้ดีเนาะเจ้าพี่จันถึงวันกึดแล้วกึดเล่าแถมทั้งคนอกคนอักได้ได้รับฝันหันสะดุ้งตื่นตึงวันมันจะเคินจะแก่หากถ้าจะแย่เป็นสาวแก่เต้าตายอันใดก็ได้บ่เป็นใจสักอย่างแฟนให้ได้แล้วละที่จะนิสัยโอ้ใจบ่วัดจะไว้ไปฝรั่งเนื้อทางปรบมือกับน้องยิ้มหวาน ขอบคุณเจ้า โอ้ม่วนขนาดเนาะเป็นดีก็ได้เวลาต่อเลยนะ แต่ว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องตัดสินกันแล้วแม่ แล้วนะ จะ เจ้า ประกาศผล ข แล้ อ ว เชิญนักร้องชายนะเจ้าขึ้นมาบนเวทีเจ้าลุงยานบนเวทีเจ้าเรียนเชิญเจ้าลำวงไม่ได้ประกาศผลแล้วนะ เอ
มาเลยนักร้อง เรียน ที่ เชิญเจ้า ไปอยู่ บนเวทีเลยเจ้า ชิงช้าสวรรค์เนาะมาเด้อ นักร้องชายทุกท่านเจ้าบนเวทีเจ้าขจาย เรียนเชิญครับ 11 โมงเลยป่อ อันเลยครับ หรือว่าเขาเจอนักร้องไม่ยิงต่อย ทุ่มแล้ว นักร้องไม่ยิงต่อย เจ้า นักร้องไม่ยิงต่อยบนเวทีครับ เอา2หมายเลขครับบนเวทีของเราเลยครับ เรียนเชิญทุกท่านเจ้าตึงผู้เข้าประกวดตึงไม่ยิงตึงหัวใจนะเจ้าบนเวทีเจ้า แน่ครับเฮ้ปูนาคากีขึ้นตรงเฮ้ ระวังลมหูหล่องคนกลัวลมหูหล่อง มันจะลงกูล่องหน้าเวที เจ้า ขึ้นด้านหน้าเวทีเลยก็ได้นะครับสำหรับนักร้องทุกท่านนะครับเดี๋ยวพ่อใจเขาจะอยู่ไกลต่างบุ้นเลยครับ ก็ใจอยู่ไรพูดเลยเจ้า พ่อใจอยู่ไหลบุ้นเลยเมื่อยิงจะมานี่เลยครับ ยืนเรียงตามหมายเลขเลยเจ้า ครับผม 1 2 3 4เรียงตามหมายเลขเลยเจ้า พอตอนหลังเวทีมันเพื่อเถียงกันนะมาต้องบุ้น 1 2 3 4 5 6 เจ้า พวก เจ็ เป็ ด นเรียงห แป มายเลขดเก้าสิบเจ้าเรียงหมายเลขเลยเจ้า ตลอดปลาก้าบอกมาแล้วผู้เข้าประกวดของเราครับ10หมายเลขสำหรับฝ่ายชาย อันเขาขยับขึ้นมาตั้งหน้าหน่อยก็ได้นะตั้งหน้าหน่อย2 ไม่ แก้ ยิง ว เจ้าเรียนเชิญผู้เข้าประกวดไม่ยิงเจ้า ผู้เข้าประกวดไม่ยิงต่อเลยครับ หมายเลข1 2 3 4 5มาเลย1มาที่พิธีกรนี่ก็ได้ครับได้ค เรีย รั น บ เชิญเจ้า ขยับขึ้นมานี่ก็ได้ครับด้านหน้านี่แห ก ละ ดขึ้นมาตั้งแน่น้อยเจ้า เวลาเพื่อนถ่ายรูปจะได้ไฟจะได้ส่องหน้า อีก มือถือไม้ไฟส่องหน้า อยากให้กลัวไม้จะได้บ่มืด แม่ครับ เจ้า นี่คือผู้เข้ารอบเซา2 คนสุดท้ายแต่มีที่ละ เป็นซาวคนสุดท้ายเนาะซาวหมายเลขนะครับเรียงหมายเลขกันเลยลำดับที่1 ถึง 10 1 ถึง 10นะครับห่างๆก็ได้เนอะไม่เนอะก็ได้จะเป็นลมนะ ตอนนี้ ครบหรือยังเจ้า ครบหรือยังครับ ครบแล้ว พร้อ เจ้า มแล้วเราจะขออนุญาตเรียนเชิญผู้ที่จะมอบรางวัลยืนด้านหลังนักร้องของเราก่อนเนาะเดี๋ยวขออนุญาตสูมานักร้องถอยแฮมนึ่งแก้วได้ปะ เกิ่งแก้วก็ได้เจ้า เกิ่งแก้วกันนะ เกิ่งแก้วเจ้า กันเดี๋ยวตอนมอบรางวัลเราจะมอบด้านห ด้านห น้า น้าเจ้า ด้านหน้านี่เลย เรียนเชิญครับพ่อหลวงสมเด็จแสนใจบานพ่อหลวงหมู่ 4ตำบลโคงเปาเรียนเชิญพ่อหลวงสุบินจินใจหมู่ที่ 5ตำบลโคงเปาพ่อหลวงวัชรินทร์สุบินตาหมู่ที่ 3ตำบลบ้านหลวงเรียนเชิญสทกิติศักดิ์ก้อนสุรินทร์สทประหยัดของคำเงินสทนิเวศแก้วใจและสทสุเวศมุตาปินบนเวทีของเราขอเรียนเชิญครับ ทุกท่านจะได้มอบรางวัลชมเชยนะครับเพื่อกับผู้เข้า ผู้เข้า ป ประ ระ ก ก ว ว ด ดเจ้า ประเภท รียนชิญ ฝ่าย ทุกท่ ชายนะครับฝ่ายชายก่อนครับ เจ้า เรียนเชิญทุกท่านพร้อมเดียวกันเลยครับ ขอเรียนเชิญครับ ที่อย่าตัวโกงน้ำเนี่ยประมาณนะพร้อมอย่างนะ เชิญทุกท่านเลยนะครับ เปิดพลวงบอกว่า ซึ่งแห่งกิจกรรมหนึ่งนะครับพิธีกรจะเริ่มประกาศผลนักร้องฝ่ายชายก่อนนะครับ ท่านไหนที่ได้รับรางวัลจะยับมาด้านหน้าเนาะเพื่อรับรางวัลจากแขกผู้มีเกียรติของเราหัวหน้าส่วนทุกท่านตัวนะครับพ่อหลวงกับนานทุกท่านเนาะขอเรียนเชิญผู้ที่มอบรางวัลด้านหลังนะครับนักร้องของเราได้เลยนะครับลำดับแรกครับจะเรียนเชิญพ่อหลวงสมเด็จแสนใจบานมอบรางวัลชมเชยรางวัลที่ 1ครับพ่อหลวงสมเด็จด้านหน้าเวทีครับขอเรียนเชิญครับ ซึ่งผู้เข้าประกวดวันนี้นะเจ้าท่านจะได้รับเงินรางวัลบัวสอง 2 เด้ง สองเด้ง 2 เด้งเลย ทุก นะ ท่านนะเจ้าจะได้รับเงินสำหรับเว้นแต่มาได้เจ้า เว้นด่ามาได้เตื้อ ไม่หนา โอ้มีนี่นะแม่เว้นมา โอ้ ดีเจต้อง กระ แต่ ดาษดี เฮ้ย ใครมาไว้ก็ได้เลยพ่อ เจอแล้ ข ว อบคุณเจ้า โอ้เลขติดนี่วะนะแล้วมามีดีเจต้องแต่งได้แว่นตาคืนแล้วแม่คืนนี้นอนหลับได้แล้ว เรียนเชิญครับเรียนเชิญพ่อหลวงสมเด็จแสนใจบานครับเรียนเชิญพ่อหลวงสมเด็จแสนใจบานครับด้านหน้าเวทีครับพ่อหลวงไปพอลำไยกะเรียนเชิญพ่อหลวงสมเด็จประมาณว่าเรียนเชิญพ่อหลวงสุวินจินใจครับ เจ้า
ครับผมเรียนเชิญพ่อหลวงสุบินจินใจคือเกียรติมอบ2 รางวัลชมเชยเลยเนาะ เจ้า ครับผมรางวัลชมเชยรางวัลแรกได้แก่ทัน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  นายสมบูรณ์อินใจนะเจ้า ใครชื่อสมบูรณ์อินใจครับ ตัวแทนจากหมู่ที่ 3 ตำบลบ้านหลวงลูกชื่อตัวเก้าลูก ปะฮูคีได้รางวัลชมเชยเนอร์คุณสมบูรณ์อินใจและรางวัลจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลจอมทองของเขาเป็นรางวัลพิเศษแถม1 ซองครับ เจ้าเป็นเงินส่วนตัวจากท่านนายกคือแถม1 ซอง ท่านนายก เจ้า เพื่อแถม1 รางวัลเลยครับเยี่ยมมากพ่อหลวงขออนุญาตเรียนเชิญแถมรอบหนึ่งครับขอเรียนเชิญพ่อหลวงรางวัลชมเชยรางวัลต่อไปได้แก่ ตัวแทนชุมชนหมู่ที่ 9 ตำบลขวงเปานายรัตทิพงศ์วิจิตรประชาเจ้า แสดงความยินดีนะครับได้รับรางวัลชมเชยและยังมีรางวัลพิเศษจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลของเราครับขอบพระคุณพ่อหลวงเป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญพ่อหลวงวัชรินทร์สุปินตาครับขอเรียนเชิญพ่อหลวงโอเคครับต่อไปขอเรียนเชิญสทกิติศักดิ์ก้อนสุรินทร์ครับมอบ2 รางวัลชมเชยครับรางวัลชมเชยรางวัลต่อไปได้แก่ ตัวแทนจากหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านหลวงนายจำนนนันที่มาเจ้า แสดงความยินดีด้วยนะครับได้รับรางวัลชมเชยรางวัล ยิน ต่อ ดี ไป กับให้นงเตยเจ้า เกินสทได้มอบแผ่น1 รางวัลชมเชยครับ รางวัลชมเชยรางวัลต่อไปได้แก่ ตัวแทนจากหมู่ที่ 2 ตำบลเดยแก้วเจ้า นายชมท่าเขียว แสดงความยินดีกับคุณชมทาเขียวจากหมู่ที่ 2 ตำบลดอยแก้วครับขอบพระคุณสทกิติศักดิ์ก้อนสุรินทร์ครับลำดับต่อไปเรียนเชิญสทประหยัดก๋องคำเงินครับเพื่อเกียรติมอบรางวัลชมเชยรางวัลต่อไปได้แก่ ตัวแทนจากหมู่ที่ 11 ตำบลขวงเปานายพงศักดิ์จอมแปลงเจ้า แสดงความยินดีกับชุมชนหมู่ที่ 11 ตำบลควงเปาด้วยนะครับขอบพระคุณสทประหยัดของคำเงินเป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปเรียนเชิญสทนิเวศแก้วใจครับมอบรางวัลชมเชยรางวัลต่อไปครับ รางวัลชมเชยรางวัลต่อไปได้แก่ ตัวแทนหมู่ที่ 5 ตำบลขวงเปาเจ้านายสมเพชรดวงสิริ แสดงความยินดีกับชุมชนหมู่ที่ 5 ตำบลควงเปาครับขอบพระคุณสทนิเวศแก้วใจครับขอเรียนเชิญสทสุเมธมุกตาปินมอบรางวัลชมเชยรางวัลต่อไปได้แก่ ตัวแทนหมู่ที่ 6 ตำบลขวงเปาเจ้านายอดุลยามเลย แสดงความยินดีกับชุมชนหมู่ที่ 6 ตำบลควงเปาได้ครับรางวัลชมเชยรางวัลสุดท้ายครับ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยเลยครับขอบพระคุณสทสุเมธมุกตาปินครับ3 หมายเลขสุดท้ายขยับขึ้นมาด้านหน้า ท่านใดที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อเนี่ยเจ้า ขยับขึ้นมา ตั้งหน้า แล้วก็โคดมาตั้งกลางเวที คน น้อย มาประ เจ้า กาศเวที อันนี้เป็นเบ้าหล่อ3 คนสุดท้ายของรอบนี้ 3 คนสุดท้ายเราต้องจับมือกันเด้อพ่อเนอะ ลุงหยอนอันแน่ๆได้แล้วปีนี้ ได้ยินแล้วลำดับต่อไปจากการเรียนเชิญพวกกำนันนิคมปันดอนตองกำนันตำบลดอยแก้วครับเพื่อเกียรติมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ครับ รองชนะเลิศอันดับที่ 2 จะได้รับเงินรางวัล ครับผมได้ครับเงินรางวัล 1,500 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศครับ ได้แก่ ตัวแทนจากหมู่ที่ 4 ตำบลขวงเปาเจ้าแสดงความยินดีกับนายปัญญาสุวรรณห้องเพ
เพลงผู้เสียสละ ครับ นะ ขอเรียนเชิญพ่อกำนันนิคมปันดอนตองครับเพื่อเกียรติมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ครับหรือที่3พ่อกำนันอยู่ไหมครับขออนุญาตเรียนเชิญสทสุเวศมูตาปินแล้วกันนะครับเพื่อเกียรติมอบรางวัลแฮม1รอบครับขอเรียนเชิญสทด้านหน้าเวทีเลยกันเลยครับครับผมต้องสุมาตรนะครับเรียนเชิญสทสุเวศมูตาปินเพื่อเกียรติมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ครับ เจ้า อันลุ้นกันเนอะแม่ ตอนนี้เหลือหมู่ไหนหมู่ไหนเอาหมู่2กับหมู่ไหนหมู่ไหน หมู่1 100 แก้วกับหมู่2 บ้านหลวง เอาแล้ว แน่ อันลุ้นกันเนอะ ได้เบาลองปีนี้นะเนาะ ใครจะได้เบารอปีนี้เรียนเชิญสทสุเวศมูตาปินครับเพื่อเกียรติมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2คุณปัญญาสุวรรณครับ ตัวแทนหมู่ที่4ตำบลของเราเจ้ารองชนะเลิศอันดับที่2 แสดงความยินดีด้วยนะครับ2หมายเลขสุดท้ายเขาจะให้จับมือกันไว้ ไอ้เบารอ2 คนนี่ลุงหยันนะแต่ปีนี้ลุงหยันได้รางวัลแล้วเนอะ กองเชียร์ฟังดีๆนะครับ พิธีกรจะประกาศรางวัลชนะเลิศแต่การมอบรางวัลจะเป็นรองชนะเลิศอันดับที่1ก่อน เจ้า เนาะ ชื่อที่ประกาศก็คือ คนที่ได้ชนะ ช เลิศ นะเลิศนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญ รองนายกเอกสิทธิ์จินใจครับ และท่านนายกเทศมนตรีตำบลจอมทองท่านนายกจักรคำหวานแดงขึ้นบนเวทีทั้ง2ท่านขอเรียนเชิญครับ เอาละมาลุ้นกันดูเนอะความดันเบอร์5ถ้ายังมี100 ป่าย ลุงหยันตื่นเต้นขนาดเลิศเดี๋ยวนี้นะมาลุ้นกันนะเจ้า กราบเรียนเชิญครับครับผมซึ่งการมอบรางวัลจะเป็นรองชนะเลิศอันดับที่1ก่อนนะครับเราจะประกาศผลผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ ได้แก่ตัวแทนจากชุมชนหมู่ที่ 2ตำบลบ้านหลวงก็แสดงความยินดีกับนายภูมิพัฒน์ตุ้มปามาฮ้องเพลงรักคนชื่อน้อย ในการมอบรางวัลจะเป็นรองชนะเลิศอันดับที่1ก่อนนะครับขอเรียนเชิญรองนายกเอกสิทธิ์จินใจครับ ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ก็คือลุงหยันนะเจ้า ลุงนายขยันแสนสุวงศ์จากหมู่1ตำบลเลยแก้วฮ้องเพลงเสียงคลุยเรียกนา โอ้ แสดงความยินดีกับลุงหยันตัวนะเจ้า แสดงความยินดีเลยครับเยี่ยมมากเลยโอ้มีรางวัลด้านหน้าแหมลุงหยันครับวันพุ่งบรรยากาศแล้วเด้อลุงหยันวันพุ่งบรรยากาศแล้วได้รางวัลละและรางวัลชนะเลิศครับเสียงปรบมือกับนายภูมิพัฒน์ตุ้มปามา หมู่ที่2จอนี่มาไก่เด้อข้ามเข้าหัววัดก็เป็นบ้านแล้วไอ้นะ อันนี้ข้ามเข้าหัวมาเนาะ เจ้า รางวัลชนะเลิศเงินสด 2,500 บาท พร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศจากเทศบาลตำบลจอมทองของเรา แสดงความยินดีตัวเจ้า ครับ และก็ ผม ช่วงนี้ขอเรียนเชิญท่านนายกจักรคำหวานแดงเนาะ ได้มอบรางวัล ได้มอบรางวัล พิเศษให้กับผู้ที่ได้อำลาเวทีตะกี้เนาะ เจ้า สำหรับนักร้องชายและ นักร้องหญิงเจ้า เป็นรางวัลพิเศษมอบให้กับ2ท่านด้วยกันครับ ขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญน้องยิ้มหวานกับเรียนเชิญ ไอ้ตู่เจ้าไอ้ ครับ มิตร ผมรับรางวัลพิเศษจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลจอมทองของเราเสียงปรบมือกับผู้ที่มาอำลาตำแหน่งของเราเลยครับ จากหมู่ที่3ตำบลบ้านหลวง และหมู่ที่11ตำบลควงเต่าครับวัดใจมาฮึลงเวทีตะเนอร์อาลุ้นไม่ยิงกันต่อนะครับหมู่2ก็แล้วใจละนี่นะ อ่า ขนาดว่าล่อขวนข้างนี่ยังได้ยินนะขวนกราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลจับต้องยังอยู่กับเฮาบนเวทีดีกว่าเนาะ หมู่2จะเอาดนตรีมาเล่นนะบอกไอ้นะได้ยินข่าว ต่อไปจะเป็นการประกาศผล เจ้า
ฝ่ายแม่หญิงห้องดีกว่า รางวัลชมเชยสำหรับการประกวดร้องเพลงนะเจ้าฝ่ายหญิงนี่รางวัลชมเชยเจ้ารางวัลแรก เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเรียนเชิญพ่อหลวงสุรชัยแก้วบุญเรืองนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่11ตำบลควงเปาพ่อหลวงจรัญคำตุ้ยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9ตำบลควงเปา จ้า สทวสันต์ปวงแก้วสทพัทรกรใจเรือนครับสทพิมพัฒน์คำกองสทพัทรนันท์มาลาลัตน์สทปริเยศยศถามีบนเวทีอันทรงเกียรติครับขอเรียนเชิญทุกท่านครับ เมื่อกี้มอบรางวัลสำหรับผู้ที่เข้าประกวดนะเจ้า ครับ ได้รับรางวัลชมเชยเรียนเชิญพ่อหลวงและก็ท่านสทเจ้า ครับผมขอเรียนเชิญทุกท่านครับบนเวทีครับเพื่อมอบรางวัลให้กับประชาชนฝ่ายหญิงครับ ซึ่งปีนี้เขาเปิดโอกาสเนาะให้กับพ่อแม่เฮือนเป่าสาวในชุมชนนะครับ สามารถมาขับร้องบทเพลงได้เลยนะครับปีนี้เขาเปิดกว้างนะสำหรับเทศบาลตำบลจอมตองของเราขอเรียนเชิญพ่อหลวงสุรชัยแก้วบุญเรืองมอบรางวัลชมเชยรางวัลแรก รางวัลชมเชยได้แก่ ตัวแทนจากชุมชนหมู่ที่ 6 ตำบลควงเปาเจ้านางสมบูรณ์นวลสาย แสดงความยินดีด้วยนะครับได้รับรางวัลชมเชยนะครับ จากเทศบาลตำบลจอมทองของเฮานะครับต้องกราบขอบพระคุณพ่อหลวงสุรชัยแก้วบุญเรืองผู้ใหญ่บ้านหมู่11ตำบลควงเปาเป็นอย่างสูงครับต่อไปขอเรียนเชิญพ่อหลวงจรัญคำตุ้ยผู้ใหญ่บ้านหมู่9ตำบลควงเปาครับมอบรางวัลชมเชยรางวัลต่อไปได้แก่ นางสาวนิพาพรสุรแหงได้เจ้าตัวแทนจากชุมชนหมู่ที่ 4 ตำบลควงเปาเจ้า แสดงความยินดีเลยครับ รับรางวัลจากพ่อหลวงลานของเราเลยครับด้านหน้าเวทีเนาะได้รับรางวัลจากเทศบาลตำบลจอมตอง และรางวัลพิเศษจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลจอมตองของเราโดยกราบขอบพระคุณพ่อหลวงจรัญคำตุ้ยครับลำดับต่อไปขอการเรียนเชิญท่านสทวสันต์ปวงแก้วครับมอบรางวัลชมเชยรางวัลต่อไปได้แก่ ตัวแทนจากหมู่ที่ 9 ตำบลควงเปาเจ้านางมาลีถาลูนขับ ปู ร้อ นาง เพล ขาง เก ปูนา ของ ขา เรา เกเจ้า ได้รางวัลชมเชยครับ และรางวัลพิเศษจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลจอมตองของเราโดยขออนุญาตประชาสัมพันธ์ป้ายที่เขากลับไว้ท่านเป็นป้ายเป่าเนอะเขาจะมีซองเพื่อแหมซองหนึ่งนะครับเพื่อไปรับได้ที่จุดลงทะเบียนต่างลูกเนาะรางวัลต่อไปรางวัลชมเชยต่อไปจะเรียนเชิญสทพัทรกรใจเรือนครับได้มอบรางวัลชมเชยรางวัลต่อไปได้แก่ ตัวแทนจากหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านหลวงเจ้านางศรีพันธ์ขัตติจักรเจ้า ครับผมแสดงความยินดีเลยครับเราจะมอบรางวัลด้านหน้าเวทีเลยครับมาลุ้นกันดูเป็นกำลังใจให้กันนะครับว่าใครจะได้รับรางวัลชมเชยต่อไป แสดงความยินดีกับหมู่ 4 ตำบลบ้านหลวงขอบคุณสทพัทรกรใจเรือนครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญสทพิงพัฒน์คำกองมอบรางวัลชมเชยรางวัลต่อไปครับรางวัลชมเชยรางวัลต่อไปได้แก่ ตัวแทนจากหมู่ที่ 11 ตำบลควงเปาเจ้านางจันดวงเด่น แสดงความยินดีด้วยนะครับได้รับรางวัลจากเทศบาลตำบลจอมทองและรางวัลพิเศษจากท่านนายกของเราครับต้องกราบขอบพระคุณสทพิงพัฒน์คำกองไปอย่างสูงครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญสทพัทรนันท์มาลารัตน์ครับเพื่อเกียรติมอบรางวัลชมเชยรางวัลต่อไปได้แก่ ผู้เข้าประกวดตัวแทนจากหมู่ที่ 2 ตำบลดอยแก้วเจ้านางสาวเปมิกายศถามี แสดงความยินดีกับชุมชนหมู่ที่ 2 ตำบลดอยแก้วนะครับได้รับรางวัลชมเชยนะครับกราบขอบพระคุณสทพัทรนันท์มาลารัตน์เป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญสทปริเยศยศถามีครับ
มอบรางวัลชมเชยรางวัลต่อไปได้แก่ ประกวดตัวแทนจากหมู่ที่ 1ตำบลดอยแก้วเจ้านางวันลบเรือนปัญโย แสดงความยินดีกับแม่วันลบเรือนปัญโยครับขอเรียนเชิญสทตัวแทนท่านก็ได้ครับท่านสทสุเมธมุตาปินครับได้เพื่อเกียรติมอบรางวัลชมเชยครับแม่วันลบปีหน้ามาแฮมเดอร์ต่อก็70พูดละแม่มันมอบลำพูนเสียงปรบมือกับผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยทุกรางวัลเลยครับตอนนี้เหลือ3หมู่บ้านสุดท้ายมาลุ้นกันดูเนอะว่าจะเป็นบ้านไหนกราบขอบพระคุณสทสุเวชมุตาปินครับเขาจะเรียนเชิญสทนิตยาก้อนสุรินทร์สทกัลยาจินใจท่านนายกจะทำอยู่บนเวทีเรียบร้อยนะครับเขาจะเชิญผู้เข้าประกวด3หมายเลขสุดท้ายด้านหน้าเวทีครับจับมือกันไว้เนอะเชิญครับด้านหน้าเวทีครับ3หมายเลขสุดท้ายมาเลยมาแล้วจับมือกันไว้เนอะนางงาม3หมายเลขสุดท้าย3หมายเลขสุดท้ายเจ้าสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2ได้แก่ตัวแทนจากชุมชนหมู่ที่ 2ตำบลบ้านหลวงนางสาวอรไทยชัยอินแตะเจ้าขับร้องเพลงแนวหลังอย่างคอขอเรียนเชิญสทนิตยาก้อนสุรินทร์ครับเพื่อเกียรติมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2นะครับได้รับเงินสดนะครับ 1,000 บาท 1,500 บาทขอไป 1,500 บาทเจ้าจากเทศบาลตำบลจอมทองพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศจากเทศบาลของเอาตอยเสียงปรบมือกับรองชนะเลิศอันดับที่ 2ครับตอนลุ้นกับดูเนอร์ตอนนี้เหลือโบ5กับโบ3 5ควงเปากับ3บ้านหลวงจับมือกันไว้ครับนางงามจับมือกันไว้จับมือกันแล้วจับมืออีแล้วเดี๋ยวเขาจะมอบสายสะพายแล้วเจ้าซึ่งรางวัลชนะเลิศก็จะได้รับเงินรางวัล 2,500 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศและรองชนะเลิศอันดับที่ 1จะได้รับเงินรางวัล 2,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศเจ้าพิธีกรจะประกาศรางวัลชนะเลิศเจ้ารางวัลชนะเลิศการประกวดร้องเพลงประเภทหญิงได้แก่ผู้อย่างนี้ครับได้แก่ตัวแทนหมู่ที่ 3ตำบลบ้านหลวงเจ้านางสาวนางประภัสสรเขจรและเจ้าหมอหญิงจุมของเพลงคืนนี้เมื่อปีกลายและก็รองชนะเลิศอันดับที่ 1ครับแสดงความยินดีกับคุณจินตนาดินเกษรสาวบางกรวยจากหมู่ที่ 5ตำบลควงเปาเจ้าแสดงความยินดีเจ้าสทกัลยาจินใจมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1ก่อนนะครับเจ้าครับผมเป็นกำลังใจให้กับแม่จินตนานินเกษรวันพุกมาได้ถีบจักแล้วมาได้ถีบจักมาได้หยิบผ้าแล้วพุกก็จะปีสันฝรั่งเจ้าเสียงปรบมือกับรองชนะเลิศอันดับที่ 1เลยครับและรางวัลชนะเลิศได้แก่หมู่ที่ 3ตำบลบ้านหลวงจะเป็นเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลจอมทองครับนายกจากคำบัตรแดงเพื่อเกียรติมอบรางวัลชนะเลิศครับขอเรียนเชิญครับปีแล้วพ่อเพิ่นได้ที่ 1ปีนี้ลูกเพิ่นได้ที่ 1ค่ะปีหน้าเพิ่นจะมาอำลาเวทีกันนะปีหน้าจะฮื้อหลานค่ะปีหน้าจะฮื้อหลานแล้วกับคู่ข้างคู่ข้างต้องมาประกวดแล้วเราจะได้ครบทั้งครอบครัวเสียงปรบมือกับรางวัลชนะเลิศของเราเลยครับในโอกาสนี้จะเรียนเชิญท่านนายกได้ปิดเวทีของเราขอเรียนเชิญครับครับก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับท่านพิธีกรและผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะครับก็ที่ขอบคุณอย่าลืมมาได้เป็นนักร้องทุกคนและก็กองเชียร์เนาะการแข่งขันนะครับก็เป็นการเริ่มต้นแต่มานี้เราได้มีความสุขได้เข้าหัวมีส่วนร่วมนะครับรางวัลเป็นแค่ส่วนประกอบนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมขอขอบคุณแห่งครั้งหนึ่งขอปิดการแข่งขันร้องเพลงประจำปีนี้หน้าบัดนี้ครับขอบคุณครับแต่ต่อไปขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะเจ้าทั้ง3ท่านเจ้าไทยรูปร่วมกับผู้เข้าประกวดบนเวทีเจ้าเรียนเชิญเจ้า
การจัดงานในวันนี้นะครับขาดมาได้เลยต้องกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการครับคุณครูบรรลบสนมพฤกษ์ประธานกรรมการตัดสินคุณครูชำนาญพิเศษเรียนพอดพิทยาคมครับท่านเป็นคณะกรรมการตัดสินดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ เจ้าขอบพระคุณคุณครูนวปัตชัยชนะในเจ้าจากโรงเรียนสี่จอมตองเจ้า ขอบพระคุณคุณครูนัทพัฒน์ใจมั่นจากคุณครูจากวิทยาลัยการอาชีพจอมตองครับ และขาดมาได้เลยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางเทศบาลตำบลจอมตองนำโดยท่านนายก และท่านสทท่านรองโดยนะครับ รวมทั้งท่านผอกองการศึกษา ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการจัดงานผอกองการช่างนะครับ และทุกท่าน ทีมงานเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลจอมตองทุกท่านโดยเจ้า ขอบคุณกำนันผู้ใหญ่บ้านและทุกท่านรวมไปถึงขอบคุณคุณผู้ชมนะเจ้ากองเชียร์จากทุกๆหมู่บ้านโดยเจ้าเดี๋ยวช่วงนี้จะฮื้อแชมป์เฮาร้องเพลงโชว์เนาะ นึ่งบทเพลง มา นะ ด้วยภูมิวันพุธปิดแน่น้ำบอกก๊อก ปิด เอาด น้ำ น บอก ตรี ก๊อก มาเล่นเด้อ ตอนนี้เราจะเจอนักฮ้องของเราได้ฮ้องแห่งนึ่งรอบ หมู่สองจะปิดน้ำบอกก๊อกเจ้าหมู่สามจะปิดโฮงหมูวันพุธ ปิดหงหมูเนาะ อ่า ปิดซอ ปิดซอย ย โฮงหมูให้ไปเลยเจ้า ปิดร้านกาแฟก็มะม่วงนะตัวเอง เจ้า ให้นี่แม่แมวบอก ต่อไปเพื่อนนักฮ้องของเราได้เตรียมบทเพลงกันก่อน เจ้าไป นะครับ ไปบอกกับทางช่างเทคนิคเนาะจะห้องเพลงไหนนะเจ้า ขอบคุณพ่อหลวงแม่หลวงพ่อกำนันนะครับสารวัตรกำนันขอบคุณทุกท่านแต่ที่มาเป็นกำลังใจให้กับนักฮ้องของเรานะครับ ในวันนี้ ขอบคุณท่านสรทุกท่านโดยนะเจ้าที่ให้เกียรติมาให้กำลังใจและก็มอบรางวัลเจ้า ครับผมเดี๋ยวเราจะอำลาแล้วก็ปิดเวทีกันที่ เจ้า นักฮ้องที่ได้รับรางวัลชนะเลิศครับ เจ้าสำหรับช่วงนี้นะเจ้าพิธีกรขออนุญาตอำลาทุกท่านไปก่อน การดำเนินรายการนะเจ้าในวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอสุภาพภัยตัวนะเจ้า ครับผมปากันใหม่ในงานเดือนเก้าปีหน้าแล้วกันเนาะ เจ้า ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณค เจ้า รับ ขอบคุณเจ้า เป็นเชิญนักร้องผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศบนเวทีครับผู้สามเนาะ เจ้าถ้ามาร้องพิธีกรชาย จะฮ้อง เจ้า เป็นเชิญครับฟังหมอหญิงก่อนบทเพลงแรกนะครับ แล้วก็ต่อด้วยนักฮ้องเป็นชายครับ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะนอนตีมาช่วยเชียร์แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการสืบสานประเพณีนะเจ้าของแจ้วจอมตองบ้านเฮานะคะครับมาฟังบทเพลงนะคะเนาะอบตบุญมานะคะเจ้า